ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Go and Go เวอร์ชัน Long Edit อีกครั้งหนึ่งครับรอบนี้ครับจะเป็นการรวบรวมการเดินทางในทริปฝรั่งเศสเบลเยียมที่เราไปมาเมื่อช่วงประมาณปลายปี 2025 นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเราสามารถขับรถจากฝรั่งเศสข้ามไปเที่ยวเบลเยียมได้เลยนะฮะซึ่งเราจะมาเที่ยวนะครับแล้วก็ให้ดูว่าเมืองที่มันอยู่ใกล้ๆกันแถบนี้เนี่ยมันมีที่ไหนน่าสนใจบ้างนะวันแรกครับเราบินมาถึงปารีสนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เช่ารถเพื่อขับมาที่เมืองลิลฮะถึงปุ๊บเนี่ยจะออกมาสำรวจเมืองกันก่อนซึ่งโชคดีมากครับเพราะว่าตอนที่เรามาครับเมืองมีคริสต์มาสมาร์เก็ตพอดีเลยนะแล้วเราก็จะมาเดินเล่นกันในงานกันครับบรรยากาศต้องบอกว่ามันดีมากจริงๆนะวันที่2ครับจะขับรถจากเมืองลิลครับข้ามมาฝั่งเบลเยียมครับมากันที่เมืองอีเปอร์ครับนี่คือเมืองที่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครับเคยพังหายไปแทบทั้งเมืองเลยนะและมีคนเสียชีวิตเยอะมากครับซึ่งเราจะพาไปดูนะครับว่าไปตามรอยประวัติศาสตร์ในครั้งนั้นกันนะทั้งสุสานของทหารในสงครามนะครับสถานที่สำคัญที่เคยพังไปตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าถูกสร้างขึ้นมาใหม่แบบเดิมเป๊ะๆฮะรวมถึงพิธีสำคัญครับที่จะเกิดขึ้นทุกวันมาเป็น100 ปีแล้วหลังจากนั้นครับเราจะขับรถครับมานอนกันที่ลิลเหมือนเดิมวันที่3ครับจะกลับมาเที่ยวในลิลกันจริงๆนะฮะพาไปตามจุดต่างๆครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเมืองตั้งแต่ย่านเมืองเก่านะครับจัตุรัสกลางเมืองอาคารชื่อดังโบสถ์ประจำเมืองและก็อีกหลายๆมิวเซียมที่น่าสนใจด้วยนะและในเย็นวันนี้ครับเราจะย้ายไปนอนอีกเมืองนึงครับนั่นคือเมืองรูอองฮะวันที่4ครับเราจะเริ่มเที่ยวในเมืองนี้กันฮะที่นี่เป็นเมืองที่ต้องบอกเลยว่าในฝรั่งเศสที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์มันดักนะฮะเต็มไปหมดเลยครับเช่นสถานที่ที่เป็นจุดจบของโจนออฟอาร์คนะครับที่ถูกเผาทั้งเป็นเมืองที่มีคนตายเยอะจนต้องเอากระดูกนะครับไปไว้บนหลังคาครับหรือจะเป็นเมืองที่กษัตริย์เนี่ยนะครับสั่งให้ควักหัวใจมาฝังไว้ที่โบสถ์นี้ฮะบอกเลยว่าแต่ละที่น่าสนใจมากแต่ละสตอรี่เนี่ยต้องไปฟังนะแล้วเสร็จปุ๊บครับเราจะขับรถครับกลับมาที่ปารีสกันครับเพื่อนอนในโรงแรมใกล้สนามบินและวันที่5จะบินกลับประเทศไทยครับเป็นอันจบทริปเรียบร้อยครับทั้งหมดนี้คือ5 วัน 4 คืนในฝรั่งเศสเบลเยียมถ้าพร้อมแล้วเราไปวันที่1ครับสวัสดีครับรถมาแล้ว โอเคตอนนี้นะครับมาฝรั่งเศสอีกแล้วอะแต่ว่ารอบนี้เราจะไปในโซนแคว้นที่อยู่ฝั่งบนครับจริงๆต้องบอกว่าเราตั้งใจมาตลาดคริสต์มาสแหละเพราะว่าผมขอวีซ่าเชงเก้นฝรั่งเศสทุกปีใช่ไหมเพราะแบบเวลามันขอซ้ำๆที่เดิมเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ปีเยอะขึ้นซึ่งล่าสุดครับผมได้วีซ่า5 ปีแล้วนะฮะทุกคนก็นั่นแหละเลยต้องมาฝรั่งเศสอีกรอบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเมืองที่ชื่อว่าลิลนะครับจริงๆแล้วหลายๆคนไม่รู้จักเมืองนี้แต่ว่าเมืองนี้เป็น1 เมืองครับที่มีคริสต์มาสมาร์เก็ตที่เขาบอกว่าน่าสนใจและดีที่สุดแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสนะเราก็เลยจะไปที่เมืองนี้กันซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือนฝรั่งเศสเท่าไหร่เขาบอกว่าจะมีความเหมือนเบลเยียมมากกว่าเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยโซนนั้นเนี่ยมันก็เป็นแบบของแบบโซนเบลเยียมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันอยู่ติดกันโอเคเดี๋ยวเราเช่ารถก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าบนนั้นเป็นอย่างไรเช่ารถมาแล้วค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ38ค่ะ38คือเบอร์โอเควันนี้ที่ปารีสฝนตกนะครับแต่เราจะไม่ได้เข้าปารีสนะเราจะขับเลยปารีสไปเลยนะครับ38วันนี้เราเช่าเป็นนี่เป็น SUV คันเล็กไม่ได้หรือเปล่าวะปิดได้หรือเปล่าต้องลองปิดหอยแอปและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่เมืองลิลแล้วนะครับเป็นเมืองทางตอนเหนือของฝรั่งเศสและใกล้กับประเทศเบลเยียมมากๆฮะตอนนี้ครับมีคนอาศัยอยู่ประมาณ 1.09 ล้านคนนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับที่4ของฝรั่งเศสเลยนะรองจากปารีสนะครับลียงและมาเซย์นั่นเองและถึงแม้ว่าลิลเนี่ยนะครับจะเป็นเมืองของฝรั่งเศสนะแต่ถ้าได้มาเดินจริงๆครับทุกคนจะรู้สึกเลยครับว่าเฮ้ยเมืองนี้มันได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งเบลเยียมเยอะมากครับทั้งสถาปัตยกรรมในย่านเมืองเก่าอาหารท้องถิ่นอย่างกาบอนนาดฟรามองนะครับและที่ขึ้นชื่อมากๆครับคือเบียร์นั่นเองนะจนหลายคนเรียกที่นี่ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเบียร์ของฝรั่งเศสเลยทีเดียวส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมลิลครับถึงมีวัฒนธรรมแบบนี้ครับก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยฮะเมืองนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของเคาน์ตี้เฟลนเดอร์สซึ่งเป็นดินแดนเก่าแก่ที่ปัจจุบันเนี่ยครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์นะผู้คนในแถบนี้ครับก็เลยมีวัฒนธรรมคล้ายกันมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งในภายหลังนะครับลิลเนี่ยถึงได้ถูกรวมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของฝรั่งเศสในยุคของพระเจ้าหลุยส์ที่14นั่นเองนะหลายคนน่าจะพอรู้จักเมืองนี้กันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในเมืองนี้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรอยู่บ้างโอเคก่อนออกไปคริสต์มาสมาร์เก็ตนะครับเรามากินข้าวในห้างมันชื่อพิทายาเป็นไทยสตรีทฟู้ดคือเขาทำเป็นฟาสต์ฟู้ดเลยเป็นกดเครื่องแต่เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะไทยไหมผมว่าไม่น่าจะไทยขนาดนั้นแ
แต่ก็อาจจะลองชิมดูนะครับเพราะว่าแบบตอนนี้แปลว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นที่นิยมในระดับที่ว่าเขาทำเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดขึ้นมาเลยให้คนแบบกดเครื่องเหมือนแบบพวก KFC McDonald's อะไรอย่างนี้เลยมาแล้วนะครับมันเป็นข้าวผัดอะแต่ไม่รู้ว่ามันผัดแบบไหนฮะแต่เขาเขียนว่าเป็นอาหารไทยเราก็เลยอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยไทยเท่าไหร่นะหรือเปล่าหรือมันเป็นข้าวผัดที่แบบเราต้องชิมก่อนเพราะว่าไม่งั้นเราไม่รู้อ่ะเป็นแบบข้าวผัดเนื้อมีกุ้งอ้าวมีช้อนนี่ แล้วเขาไม่ให้เราละ มันมีช้อนบิ๊กกับ small แต่ว่า small หรือ small โอเคชิมเลยก็อร่อยดีนะ ถูกต้องไหมล่ะ ไม่ได้ถูกต้อง ฟิลเม็กซิกันปะ ไม่เหมือนเม็กซิกันเหมือนข้าวผัดแบบ ฟิลไหน แบบวอกแบบออกจีนๆนิดนึงแต่ไม่เผ็ดส่วนไก่ทอดเขาไม่ไทยเลย ดีนะที่พี่ไม่สั่งอันนี้ถั่วงอกมีความจีน แต่ว่าสไปซ์เยอะๆหน่อย ก็ไม่ได้ไทยขนาดนั้นเอางี้แต่ว่าก็มาจากมันก็รากฐานจากไทยแหละแต่ก็กินได้นะโอเคอยู่กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะอุ้ยเมืองนี้คนเยอะมากเลยเนาะ เยอะ จริงๆเขาถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับทางด้านตอนเหนือของฝรั่งเศสใหญ่เลยแหละคนเยอะมากเราจะเดินไปดูคริสต์มาสมาร์เก็ตของที่นี่กันว่าเป็นอย่างไรไปร้านอะไรอ่ะร้านเค้กเหรอร้านเครป เครป ร้านเครปคริสต์มาส ดูก่อนอาจจะมีหลายร้าน เฮ้ยไอ้หนู เครปชูโรส เอ็งอยากกินเค้กใช่ไหม ซูซิลอนกาแฟ คือเขาทำจริงจังมาก มีหลายร้านเลย โอเคงั้นเราเดินไปก่อนไปเรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะฮะคึกคักนะนี่จริงๆประมาณทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้นี่ถนนเขาครับคือตึกเขาว่ามีไฟอยู่แล้วแหละแต่ว่านี่ประดับไฟเพิ่มน่ารักกุ้งกิ้งเดี๋ยวไปดูคริสต์มาสมาร์เก็ตกันนะฮะถึงแล้วฮะปกตินี่เขาก็จะใช้แบบจัตุรัสสักจุดหนึ่งอ่ะของเมืองครับจัดคริสต์มาสมาร์เก็ตเนาะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนในยุโรปเนี่ยเขาก็จะเริ่มจัดกันแล้วหลายๆประเทศแต่ว่าแต่ละประเทศอาจจะไม่ตรงกันบ้างอันนี้ต้องเช็คนิดนึงอย่าคิดว่าเหมือนกันหมดนะฮะแต่ตอนนี้ข้างหน้าเราอ่ะคือซิมโบลิกอย่างหนึ่งเลยอ่ะมันจะชอบมีเป็นม้าหมุนแต่ว่าที่นี่มันเป็นอะไรครับเนี่ย หรืออาจจะมีม้าหมุนข้างใน หรอแล้วแบบไม่ให้เห็นหรอเนี่ยข้างหน้างงมากเป็นแดงๆหมุนๆอยู่อุ้ยน่ารักมากเลยนะฮะพาทุกคนไปดูกัน ถึงแล้วเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยน่ารักทุกคนนี่มีซานต้าข้างในฮะมีเด็กมีหมาอะไรไม่รู้เคลื่อนไหวเต็มไปหมด โอ้ยน่ารักมากเลย คือเขาทำเป็นแค่แบบไว้ถ่ายรูปครับเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบป๊อปอัพดิสเพย์แบบสร้างขึ้นมาอันนี้นี่ก็เป็นอีกธีมหนึ่ง วันนี้น่ากลัว แอนนาเบลวะเนี่ย นาเบลชักกี้ เฮ้ยเอลที่นี่หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าตรงหมีน่ารักมากอันนี้ครับเขาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นม้าหมุนที่แบบปิดผ้างงเหมือนกันเนี่ยนั่งบนรถแล้วผ้ามันก็ปิดลงมาตอนหมุนตรงเมื่อกี้ยังไม่ใช่คริสต์มาสมาร์เก็ตนะครับเป็นแค่ starters order ใช่ เพราะว่าคริสต์มาสของจริงคุณจะต้องได้เจอกับสิ่งนี้ครับและนั่นก็คือต้นคริสต์มาสเฮ้จริงก็เปียไม่มีเพลงเลย เฮ้ยนี่แล้วของที่เนี่ยครับมันจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือมันมีชิงช้าสวรรค์อันเบ้อเร่อเทิ่มอยู่ตรงกลางเมืองอุ้ยสวยมากเกินไปหน่อยเวอร์มากต่อมาครับเราอยู่กันที่จัตุรัสรีอูนะครับที่นี่ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของกิจกรรมหลายอย่างในเมืองเลยรอบๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ครับแล้วเวลามีงานเทศกาลใหญ่ๆของเมืองเนี่ยนะครับก็มักจะจัดกันที่จัตุรัสนี่แหละอย่างตลาดคริสต์มาสของลิวนะครับซึ่งปี 2025 เนี่ยเขาจัดกันตั้งแต่ 19 พฤศจิกายนนะครับไปจนถึง 30 ธันวาคมและช่วงที่เรามาก็ตรงกับเทศกาลพอดีเลยครับบรรยากาศเลยดีมากครับโดยจุดเด่นของจัตุรัสนี้นะครับก็คือราชวังรีอูฮะวังนี้ครับถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 แล้วนะโดยฟิลิปเดอะกู๊ดในยุคแห่งเบอร์กันดีฮะเมื่อก่อนนี้วังใหญ่กว่าในปัจจุบันเยอะมากนะครับคือครอบคลุมพื้นที่ทั้งจัตุรัสเลยแต่ด้วยไฟไหม้หลายครั้งครับรวมถึงผลกระทบจากสงครามทำให้ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงบางส่วนให้เราเห็นเท่านั้นเองนะและถึงจะหลงเหลือไม่มากนะครับเมืองก็ยังคงอนุรักษ์เอาไว้อย่างดีและตอนนี้ก็ถูกใช้เป็น
สำนักงานการท่องเที่ยวของลิวเรียบร้อยแล้วผมต้นคริสต์มาสนะตรงชิงช้าแหละมันทำให้เราเนี่ยดูเป็นเมืองที่มีคริสต์มาสมาร์เก็ตที่แตกต่างจากที่อื่นเนี่ยเราจะขึ้นบันไดกันนะครับไปดูข้างบนกันแล้วก็ถ่ายไปว้าวมันต่างจากชิงช้าปกติยังไงอ่ะ คือข้างบนมันจะไม่มีอะไรปิดเลย แล้วก็ไอ้ตรงที่นั่งอ่ะเป็นกลม หมุนได้ ๆสามารถหมุนได้ คือเรามือหมุนเองใช่ไหม ใช่หมายถึงคนข้างล่างเมื่อกี้ที่เขาคุมเครื่องเขาหมุนให้ หล่อแล้วคนก็ก คน รี๊ด ก็เลยกรี๊ด มันหวาดเสียวไง ใช่ เอ้ยเนี่ยเขาหมุนโยกด้วยโอ้มันเสียวเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเล่นอ่ะถ้ามันสูงอันนี้เรามายืนครับด้านบนตรงตึกข้างหลังเนี่ยครับก็จะเห็นวิวเนี่ยพาโนรามาหมดเลยและนี่คือคริสต์มาสมาร์เก็ตเฮ้นี่ฮะทุกคนก็จะเห็นนะว่าเวลาเขาจัดคริสต์มาสมาร์เก็ตอ่ะมันก็จะเป็นธีมเนี่ยเขามีบ้านไม่น่าจะมีอยู่แล้วป่ะเหมือนน่าจะสร้างมาเพื่องานนี้แล้วรอบๆเนี่ยครับร้านอาหารจะเยอะมากเพราะว่าปกติเนี่ยรอบแถวเนี้ยมันจะเป็นจัตุรัสใช่ไหมมันจะมีร้านอาหารอยู่แหละรู้เลยเฮ้ยนี่นี่ไงเขาต้องขายไอ้อะไรนะอะไรวายนะมาวายเนี่ยเขาต้องกินกันเนี่ยนี่ไงน่ารักมากเขาบอกว่าตรงแกรนด์เพรสอะคือหรือว่าฝรั่งเศสเรียกกองปรัสเหมือนประมาณว่าเขาให้คนมาโหวตว่าแบบคุณอยากได้แบบไหนที่เป็นทางให้คนเดินอะเหมือนแบบเป็นถนนให้คนเดินอะเนี่ยมีออปชั่น1ก็คืออันนี้ 21%ใช่ออปชั่น2ใช่ให้โหวตให้คนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ที่เหลือก็คือไม่โหวต ไม่รู้เหมือนกันนอมปะเอฟเอฟหรือเอาวี แปลว่าทุกคนอยากได้พื้นที่อันนี้ไม่ใช่คะแนนโหวตป่ะอันนี้เหมือนพื้นที่หรือว่าคะแนนโหวตอันนี้อาจจะเป็นคะแนนโหวตดูทรงแล้วออปชั่น2คือเขาอยากได้พื้นที่เดินเยอะแน่เลยใช่มีคนเป่าแซกอยู่ข้างในเสียงมันไม่เหมือนเปิดเพลงใช่เสียงเป่าออกไมค์โคตรดีอ่ะเนี่ยเพราะมันมีแป้นปิ้นนิดนึงอยากมากินมาวายป่ะนะเพื่อความเป็นคริสต์มาสใช่แล้วค่อยเดินกลับมาเป็นชิงช้าสวรรค์ที่คนกรี๊ดปกติเราจะเห็นว่านั่งชิวๆกันอะไรนี่เดี๋ยวก็หมุนอย่างนี้หมุนตรงนี้จะเป็นพวกร้านค้านะครับของข้างทางคนก็จะนิยมแบบนั่งกันข้างนอกจิบดื่มกันนะแฮปปี้ตรงนี้คือโซนมาร์เก็ตแล้วนะฮะนี่ครับโอ้ยคริสต์มาสมาร์เก็ตน่ารักมากทุกคนนี่แหละแต่ไม่เปิดเพลงน่าจะเปิดเพลงนี่เป็นแต่ของน่ารักนะน่ารักมากเลยเนี่ย7 เซนน่ะแล้วก็อันนี้มีของกินมาตีกันทุกที่เป็นลูกหมาทั้งคู่เนาะว้าวน่ารักไปนี่ตรงนี้ก็มีขายนี่ไงวินคลอสก็คือมาวายใช่ไหมใช่คือไวน์ต้มใช่แล้วก็ใส่แบบว่าพวกซินนามอนสมุนไพรคือเขาจะกินอย่างเงี้ยกันตอนช่วงคริสต์มาสCan I have one the traditional malt wine? Yes. What wine? What wine? What do you have? Great. Yes, and one Split Sport. Yes. Okay. €15 Okay. with 4 cups. Okay. Card? Okay. Or Cash or credit card? Credit card. มาแล้วนี่เลยสปริตหรอ So this one is split, right? And this one. Thank you. Yes. Thank you Thank you very much. นี่ทุกคนแก้วจะเขียนว่าเป็นชื่อเมืองนะครับ ริว ใช่ ปีด้วยนะ2025มันแบบคือมีแค่ปีนี้ก็คือคุณมาปีนี้คุณก็ได้แก้วนี้มันเขียนด้วยว่าเริ่มตั้งแต่วันที่19 November ถึง30 December ซึ่งวันนี้เป็นวันที่27ใช่ป่าวใช่ ผมสั่งเป็นสปริตค็อกเทลมันเป็นเมาไวน์แดง
โอ้ แล้วมันคือการดื่มแอลกอฮอล์ที่อุ่นนะร้อนดีกว่า ไม่ถึงกับร้อน แต่ว่าแบบเป็นรสชาติอีกแบบหนึงกินแล้วมันแบบอุ่น แรงอยู่นะ ส่วนข้างหน้าเราเป็นร้านวอฟเฟิลนะครับ น่ากินมาก วอฟเฟิลมีเครป ใช่ คนเยอะ คนเดินเต็มเลย อันนี้เป็นมอลไวน์ คือพี่ไม่ชอบกินไวน์ ปกติผมไม่ค่อยดื่มไวน์ใช่ไหมแล้วไวน์เย็นอ่ะยังโอเค อันนี้ดื่มง่ายมาก ไวน์เย็นยังพอทน ไวน์ร้อนพอเลยพวกเห็นไหมครับบูธเขาอะเขาจะทำเป็นไม้เลยนะครับ ประกอบขึ้นมาใหม่ เป็นเวลาเป็นคริสต์มาสมาร์เก็ตอะมันจะไม่เป็นบูธแบบพังง่ายๆอะอันเนี้ยที่ผมสังเกตนะพี่ที่ไปเลย ของที่จะขายดีที่สุดคือของกินนะครับเฮ้ยมันนะนี่น่ารักมากเนาะแล้วมันเป็นแบบหลายประเทศปะ ใช่ แต่ว่าดูก็มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์พอสมควร น่ารักอะอยากซื้อไปสะสมอะเอากลับไงวะเนี่ย คืออยากเหมาทั้งเซตอะเอาไปตั้งอะของเขาใส่ตะกร้า น่ารัก โอเค พื้นที่กินดื่มอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ อ๋อ มันอุ้ยซอยมันไม่ได้เล็กนะ มันไปได้อีกนะ ใหญ่อยู่นะ เท่าที่เดินนี่คือแบบว่า มันมีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลย มีของ2อย่างครับ ของน่ากินกับของน่ารัก เสียอย่างเดียวตอนนี้รู้สึกว่าอย่างเดียวเลยที่มันขาดคืออะไรป่ะเขาไม่เปิดเพลง ไม่เปิดเพลงนี่มันเป็นแบบ เพลงแบบ สไตล์คริสต์มาสสไตล์อ่ะปกติก็เคยไปแบบว่าคริสต์มาสมาร์เก็ตเขาจะต้องมีแบบเพลงคอร์หรือว่าเป็นแบบเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นเสียงเบลแบบปิ้งปิ้งอะไรเงี้ยแบบตึ้งตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยมันแบบมันเลยขาดมูดตรงนั้นไปนิดนึง แต่ก็มีบางร้านเขาเปิดอยู่นะแต่ว่าอาจจะแบบ มันเบา ให้จัดการกันเอง ร้านไหนอยากเปิด ใช่ ไม่มีแบบส่วนกลาง น่ารักนี่มีห้องน้ำได้วยเหรอ ใช่ไหมเขามีรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปแบบอารมณ์เหมือนไอ้สติ๊กเกอร์ที่แปะบนกระเป๋าอ่ะส่วนร้านนี้ครับขายแซลมอนแชมเปญไวน์และคาเวียร์ว่ะ ของดีอย่างนั้น หนูชอบสิ่งนี้ นั่นคือ หนูจำชื่อมันไม่ได้ วอฟเฟิล มันเป็นวอฟเฟิล มันคือเป็นวอฟเฟิลแบบ สตรูวอฟเฟิลสตรูวอฟเฟิล ทรูวอฟเฟิลของ เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์เบลเยียมเขากินกัน ใช่ ใช่และก็ออกมาแล้ว ก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ว่าน่ารักอ่ะ มีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลย ลิฟต์เข้าได้นะคะ ครับนี่ ลิฟต์เข้าได้เพราะว่าชอบขึ้นอะไรได้เพราะถ้าปากชอบแห้งนะครับแค่กลางคืนนี่เขาบรรยากาศดีมากเพราะว่าแบบมันมีแบบไฟอะไรประดับเต็มไปหมดเลยนะโอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเดินเที่ยวคริสต์มาสมาร์เก็ตมาจนพอใจแล้วเนี่ยนะเราจะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมกันนะครับแล้ววันต่อมาครับจะขับรถข้ามไปที่เมืองอีเปอร์กันที่เบลเยียมนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่นี่จะมีเรื่องราวอะไรที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้างสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้ที่แรกที่เรามาเนี่ยเราอยู่กันที่สุสานนะครับหลายคนจะงงว่าเอ้ยทำไมเราต้องมาสุสานแห่งนี้คือต้องบอกว่าเมืองที่เราจะไปวันนี้มันชื่อว่าเมืองอีเปอร์นะครับซึ่งในประวัติศาสตร์แล้วนะครับสงครามโลกครั้งที่1เมืองนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสนามรบนะครับที่หนึ่งที่มีคนตายเยอะมากแล้วก็เมืองนี้เรียกได้ว่าเป็นทุ่งสังหารเลยดีกว่าเพราะว่าภายใต้พื้นดินของเมืองเนี่ยเขาบอกมีการสูญเสียเอาแบบที่พิสูจน์ไม่ได้นะแต่เขาว่ากันว่านับล้านคนนะฮะบางคนที่จมอยู่ใต้โคลนอะไรแบบต่างๆนะการที่ทุกคนจะเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย้อนกลับไปฟังก่อนครับว่าที่เนี่ยมันเกิดสงครามอะไรขึ้นนะครับตอนสงครามโลกครั้งที่1ทำไมมันถึงสำคัญแล้วทำไมเราถึงต้องมาที่นี่ครับไปฟังอีเปอร์เนี่ยนะครับเป็นเมืองเล็กๆทางตะวันตกของเบลเยียมนะครับอยู่ไม่ไกลจากพรมแดนฝรั่งเศสมากทุกวันนี้ครับมีคนอาศัยอยู่ราวๆประมาณ 35,000 คนเองนะแต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคกลางนะครับเมืองนี้นี่ต้องบอกเลยว่าถือว่าร่ำรวยมากครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางการค้าผ้าและขนสัตว์โดยเฉพาะงานทอผ้านะครับที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องฝีมือจริงๆแม้ตัวเมืองนะครับจะไม่ได้เลี้ยงแกะเองนะครับแต่ว่าเป็นจุดที่นำเข้าขนแกะคุณภาพดีจากอังกฤษแต่สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักชื่ออีเปอร์มากที่สุดนะครับไม่ใช่เรื่องผ้าหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจนะแต่เป็นเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบที่โหดร้ายที่สุด
สุดของสงครามโลกครั้งที่1ครับคือสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยต้องปูพื้นก่อนนะฮะกลับไปประมาณช่วงปี1914ถึง1918เนี่ยชนวนสำคัญครับเริ่มจากการลอบสังหารอาร์ชดิยุทฟรานเฟอร์ดินานด์นะครับรัชทายาทแห่งออสเตรียฮังการีทำให้ยุโรปนะครับถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายครับคือมหาอำนาจกลางนำโดยเยอรมนีและฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรครับแล้วไฟสงครามเนี่ยกระจายไปทั่วทวีปครับหนึ่งในนั้นคืออีเปิร์นั่นเองฮะคำถามคือทำไมเมืองเล็กๆแห่งนี้ถึงสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เยอรมันนะครับต้องการยึดเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของอังกฤษนั่นเองครับทำให้เกิดการรบครับยืดเยื้อกว่า4ปีและคาดว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับรวมบาดเจ็บอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยนะประมาณ1 ล้านคนเลยนะครับซึ่งถ้าพูดถึงสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดในพื้นที่นี้ครับคงหนีไม่พ้นยุทธการครั้งที่3ครับปี1917หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Battle of Passchendaele นะครับการรบครั้งนั้นนะครับมีทหารเสียชีวิตหลายแสนคนครับปัญหาคือตอนนั้นเนี่ยครับฝนตกหนักเป็นสัปดาห์เลยนะบวกกับการยิงปืนใหญ่เนี่ยทำให้ทำลายระบบระบายน้ำทั้งหมดนะครับพื้นดินเนี่ยกลายเป็นหลุมระเบิดเต็มไปหมดเลยสุดท้ายครับสนามรบทั้งพื้นที่นี้กลายเป็นเหมือนกับทะเลโคลนครับทหารจำนวนมากนะครับจมหายลงไปในดินจนทุกวันนี้นะครับยังมีผู้สูญหายจำนวนมากครับและเชื่อกันว่าร่างของพวกเขาครับยังอยู่ใต้พื้นดินเดิมของสมรภูมินี้และนั่นแหละครับนั่นก็คือเรื่องราวเราก็เลยมาที่สุสานที่มีชื่อว่า Tykot Cemetery นี่คือเขาเรียกว่าเป็นสุสานในเครือจักรภพนะครับของทหารที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะและวันนี้ผมก็มากับผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกต่างๆครับรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยนะครับรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยเขาไม่ได้เป็นนะครับไม่ได้เป็นแต่เขาคือนะครับด็อกเตอร์นะครับรถด็อกเตอร์จะโดนรถชนแล้วนะครับเขาคือด็อกเตอร์พอแล้วสวัสดีค่ะเอิญค่ะเฮ้ยแล้วเอาเด็กมาแล้วโล่งอยู่เลยตอนนี้มีเด็กมาแล้วเหมือนเด็กๆมาเด็กๆออกแล้วมาทัศนศึกษาใช่โอเคเราไปดูกันนี่ไงทุกคนอันนี้คือหลุมศพของทหารนะครับจริงๆที่เราบอกว่ามารบเขาบอกว่าประมาณ10,000นะครับ10,000 กว่าใหญ่มากสุสานเนี้ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับพื้นที่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับเคยเป็นส่วนหนึ่งของโซนรบที่เรียกว่าอีเปอร์ซาเลียนนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการสู้รบหนักที่สุดของอีเปอร์ครับทั้งดุเดือดทั้งนองเลือดและแทบไม่มีวันไหนเลยครับที่เสียงปืนเนี่ยจึงเงียบลงนะตรงจุดนี้ครับเป็นสุสานในวันนี้แล้วนะครับสมัยนั้นเนี่ยเคยใช้เป็นจุดพยาบาลของทหารออสเตรเลียครับแล้วก็เป็นพื้นที่ฝังศพเล็กๆนะครับสำหรับทหารที่รับบาดเจ็บจนเสียชีวิตนั่นเองนะหลังสงครามจบลงนะครับทางการเนี่ยก็รวบรวมร่างของทหารที่กระจัดกระจายอยู่รอบสมรภูมิรวมถึงจากสุสานอื่นๆด้วยครับมารวมไว้ที่นี่จนกลายมาเป็นสุสานทหารเครือจักรภพที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับโดยทหารเครือจักรภพในสงครามครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็คือทหารจากสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ประเทศในเครือเช่นออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และแอฟริกาใต้ด้านในสุสานนะครับมีหลุมฝังศพอยู่เกือบ 12,000 หลุมนะแต่ที่น่าเศร้าคือกว่า 70% ของหลุมทั้งหมดนะครับเป็นร่างของทหารที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับส่วนกำแพงโค้งนะครับที่อยู่ด้านหลังของสุสานนะครับจะเห็นว่าจะมีการจารึกชื่อทหารที่สูญหายไปเกือบ 35,000 นายอีกนะฮะนี่คือทหารที่เสียชีวิตในสนามรบแต่ไม่พบร่างครับหรือว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่เหลือให้ระบุได้แล้วนะครับโดยรายชื่อบนกำแพงนี้นะครับเป็นทหารที่เสียชีวิตหลังวันที่ 16 สิงหาคม คศ 1917 เป็นต้นไปนั่นเองนะซึ่งก็เป็นช่วงยุทธการครั้งที่ 3 การรบที่หนักที่สุดของอีเปอร์นั่นเองนี่ครับเขาเขียนไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ไว้นะครับ1914เดือนสิงหาคมนะครับสงครามโลกครั้งที่1เริ่มต้นขึ้น1914นะครับ First Battle of Ypres เกิดขึ้นครับแล้วก็1915ก็คือเป็น Second Battle นะครับ1917ก็เกิด Third Battle of Ypres เริ่มขึ้นอีก1918คือจบนะครับคือสงครามที่เนี่ยครับจบปี1917นะครับนับตั้งแต่1914ก็ตีว่าประมาณ4ปีที่เขารบกันในโซนนี้นะฮะแล้วก็เริ่มเป็นสุสานที่เราอ่านมาเขาบอกว่าในนี้จะมีหลุมศพของทหารเยอรมันนะครับอยู่4หลุมจาก10,000 กว่าเนี่ยเขาบอกว่าด้วยที่มันแตกต่างเพราะว่าปกติเราจะเห็นหลุมศพของทหารฝั่งอังกฤษใช่ไหมครับเป็นมนแต่ถ้าเป็นเยอรมันเขาบอกจะเป็นแบบเหลี่ยมตัดเลยมี4หลุมแล้วตอนแรกผมก็สงสัยว่าแล้วทำไมถึงมีแค่4หลุมแล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเฉลยศึกแล้วก็ได้รับการรักษาแล้วก็เสียชีวิตในตรงเนี้ยเขาบอกว่าใช้เป็นพื้นที่แพทย์สนามด้วยนะครับคือ
แรกเริ่มถ้าเมื่อกี้ที่คนฟังเรื่องทั้งหมดจะรู้ว่าตรงนี้เป็นบังเกอร์ด้วยนะครับจุดที่ทหารเยอรมันเนี่ยใช้ตั้งใช่ไหมจนที่ฝั่งอังกฤษยึดขึ้นมาได้นะครับมันก็ใช้เป็นสนามแล้วก็น่าจะมีทหารที่ถูกจับเสียชีวิตตรงนี้เขาก็เลยฝังไว้ด้วยกันเลยนะครับเป็นเหมือนแบบให้เกียรติด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ครับทุกคนก็จะเห็นว่าเขาบอกเนี่ยหลายหลุมเลยดีกว่าถ้าส่วนใหญ่เขาจะเขียนว่า the a soldier of the Great Wall ก็คือเป็นนิรนามใช่เป็นทหารนิรนามก็คือไม่รู้ว่าเป็นใครก็จะใช้วิธีการเนี่ยเขียนแบบนี้บนหลุมนะครับแล้วคือเราอยากรู้ใช่ไหมเราอยากเห็นว่าแบบมันมีจริงเหรอแบบหลุมของทหารเยอรมันเราก็เลยถาม AI แบบหาพิกัดเป๊ะๆให้หน่อยเฮ้ยแล้ว AI มันบอกได้ด้วยนะว่ามีลายแทงก็คือเขาบอกว่าให้เราเดินไปเนี่ยตรงไม้กางเขนตรงกลางเนี่ยที่เราเห็นก่อนถึงไม้กางเขนให้มองทางซ้ายมือครับโซนนั้นคือไหนเขาจะมีเห็น4หลุมเป็นแบบเหลี่ยมๆไหนนู่นนั้นนี่เห็นเร็วจังไหนไม่รู้เดาเขาตั้งอยู่โดดและนี่คือหลุมศพของทหารเยอรมันนะฮะก็ที่เราเห็นเลยคือมันจะเป็นตัดสรุปเขาก็ตั้งแยกนี่ใช่ไหมแต่นี่เจอแค่2นะครับอันนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าเขาก็ยังมีนำดอกไม้มาเคารพแล้วก็จะเห็นเป็นแดงๆน่าจะเป็นดอกป๊อปปี้ทุกคนครับและนี่คือกำแพงครับที่สลักชื่อทหารที่เขาไม่เจอร่างนะครับเขาก็จะเอามาสลักไว้ที่นี่ Here are recorded the names of the officer and men of New Zealand who fell in the Battle of Brutsand and the First Battle of Passchendaele, October 1917, and whose graves are known only to God. แต่ว่านี่ก็คือรายชื่อแบบว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วก็แบบที่มาจากนิวซีแลนด์ที่แบบว่าอยู่ในสงครามนี้ก็คือที่เนี่ยเขาสดุดีแบบทหารนะครับที่สละชีพในสงครามนะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าตอนนั้นเนี่ยฝั่งเยอรมันเนี่ยจะยึดเบลเยียมได้อยู่แล้วนะครับยึดไปเยอะมากครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือนี่แหละก็เป็นผู้ชนะสงครามนะครับและนี่คือสุสานแห่งนี้นี่เองเดี๋ยวต่อไปครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเวลาทหารผ่านศึกทำไมเขาถึงต้องใช้ดอกป๊อปปี้ซึ่งต้นกำเนิดของเรื่องนี้ครับอยู่ที่เมืองนี้เหมือนกันแล้วเราจะไปในที่ต่อไปที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันไปและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อีกหนึ่งสุสานของทหารเครือจักรภพครับมีชื่อว่า Essex Farm Cemetery นะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับพื้นที่ตรงนี้เคยถูกใช้เป็นจุดพยาบาลอีกเหมือนกันเวลาที่ทหารได้รับการบาดเจ็บเนี่ยนะครับจากแนวรบเนี่ยจะถูกหามาที่นี่ก่อนครับเพื่อปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะและถ้าหากใครรักษาไม่ไหวนะครับร่างของเขาจะถูกฝังไว้บริเวณที่เดียวกันเลยฮะปัจจุบันครับมีหลุมศพของทหารอยู่กว่า 1,200 หลุมครับและในจำนวนนี้มีถึงมากกว่า100รายที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ครับแต่ผมเชื่อว่าหลายคนจะสงสัยนะครับว่าแล้วตรงนี้มันก็แค่หลุมศพปกตินี่มันมีความสำคัญอะไรผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับทุกคนรู้จักสัญลักษณ์ดอกป๊อปปี้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกนี่แหละจริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ครับย้อนกลับไปครับในสมัยสงครามนะครับมีนายแพทย์สนามคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นแมคเครย์ครับเขาเนี่ยเพิ่งสูญเสียเพื่อนสนิทในสมรภูมิแถวนี้ครับความเสียใจนั้นครับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยเขียนบทกวีชื่อดังขึ้นมาชื่อว่า In Frendersfield ครับบทกวีนี้ครับพูดถึงภาพของดอกป๊อปปี้ที่เบ่งบานขึ้นท่ามกลางกางเขนของเหล่าทหารที่ล้มลงในสนามรบนั่นเองนะและบทกวีนี้ครับก็โด่งดังมากครับไปทั่วโลกเลยครับจนสุดท้ายครับดอกป๊อปปี้นะครับก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกที่ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองฮะและสาเหตุที่ดอกป๊อปปี้เนี่ยนะครับขึ้นเยอะในสมรภูมิสงครามนะครับก็เพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้ครับสามารถเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่ดินเนี่ยถูกขุดคุ้ยหรือว่าถูกรบกวนอย่างหนักครับยิ่งมีสนามเพราะแรงระเบิดหรือว่าการถล่มด้วยปืนใหญ่นะฮะดอกป๊อปปี้เนี่ยก็จะยิ่งขึ้นหนาแน่นตามบริเวณนั้นเลยนะครับแล้วก็สตอรี่ที่ทุกคนได้ฟังนั่นคือเรื่องราวของต้นกำเนิดของการใช้ดอกป๊อปปี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ก็คือคุณหมอแมคเครย์เนี่ยครับก็สูญเสียเพื่อนสนิทนะครับตรงในสงครามที่เมืองอีเปิร์นี่แหละแล้วก็ท่านก็นั่งมองดูหลุมศพอะไรเงี้ยดอกป๊อปปี้มันขึ้นคือมันคงเป็นความรู้สึกที่มันย้อนแย้งว่าในขณะที่แบบหลุมศพแต่กลับมีดอกไม้
บานขึ้นมาได้เงี้ยก็เลยเอามาแต่งกร Inflander Field แล้วก็ดังไปทั่วโลกครับหลังจากนั้นเนี่ยแหละดอกป๊อปปี้ก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับของทหารผ่านศึกจนถึงปัจจุบันนี้ที่พวกเราทุกคนเห็นนี่แหละเนี่ยทุกคนแล้วก็บนนี้ก็มีคนเอาเป็นนี่ใช่ป๊อปปี้กระดาษมาวางไว้นะครับเป็นการรำลึกถึงนะครับขอบคุณนะครับอย่างที่พวกเรารู้กันตรงนี้ก็จะมีป้ายข้อมูลนะครับเขียนเอาไว้นี่2014ถึง18นะครับในนี้นะครับมันจะมีหลุมอันนึงนะครับเนี่ยเขียนชื่อของเขามีชื่อว่าวาเลนไทน์โจสตูดวิดสตรัตวิกใช่ไหมวาเลนไทน์โจสตรัตวิกนะครับทุกคนจะเห็นว่าเขียนอายุตรงนี้ครับ15 ปีอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมถึงมีทหารอายุ15คือเขาบอกว่าคนเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาโกหกอายุตัวเองคือตามความเป็นจริงแล้วคนจะมาเป็นทหารเนี่ยมันจะต้องประมาณแบบ18 19อัพขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่าน้องอยากเป็นฮีโร่นะครับช่วยชาติจริงเรียกว่าน้องก็ไม่ได้หรอกจริงก็ต้องเรียกคุณปู่แหละสำหรับเราแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ15เขาอยากเป็นฮีโร่ช่วยชาติแล้วก็สุดท้ายเขาก็มาตายในสนามรบนะครับก็คือจริงๆลองนึกภาพอายุ15นี่คือมอะไรมต้นม3ม4นะฮะซึ่งตามปกติก็จะต้องแบบเรียนหนังสือออกไปเที่ยวกับเพื่อนจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าวันนี้เขาก็มาต้องการมาเป็นฮีโร่นะครับก็ได้จบชีวิตลงที่นี่ก็จะมีหลุมศพอันหนึ่งนะครับเขียนว่าอายุ15ซึ่งอยู่ในนั้นแหละนี่ทุกคนดูฮะนี่คือหน้าตาตอนสมัยนั้นเหรอเนี่ยโหข้างหน้าเราเขาบอกว่ามันเป็นบังเกอร์ตั้งแต่ยุคสงครามโลกเลยเนี่ยแล้วเขาก็เนี่ยตั้งไว้จนถึงปัจจุบันอุ้ยนี่ไงเขามีสลักกร Inflander Field ไว้ตรงนี้ด้วยครับนี่ Inflander Field the poppy blow between the crosses row on row เนี่ยครับอันนี้ก็คือตัวบทกลอนนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วทำให้ดอกป๊อปปี้เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกโอ้แล้วอันนี้เขาเอาลายมือมานะครับทำเป็นอย่างนี้เลยอ่ะน่าจะเป็นลายมือคุณหมอเนาะคุณหมอมีลายเซ็นด้วยมีลายเซ็นคุณหมอชื่อแมคเครทุกคนครับและนี่คือบังเกอร์ของจริงตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่1แล้วคือนี่น่าจะเป็นห้องผ่าตัดของคุณหมอแมคเครใช่ไหมเขาบอกว่าเขาผ่าตัดในนี้แล้วก็ในนี้เราเข้าไปได้จริงนะครับโอ้โหโอ้ my god เขามีเอาเป็นไม้กางเขนสัญลักษณ์ดอกป๊อปปี้วางอยู่ตามทางด้วยอ่ะโหน่ากลัวนะเนี่ยอึดอัดมากอ่ะแค่ยืนฮะตัวผมยืนเนี่ยหัวห่างเท่านี้แต่ถ้าเป็นฝรั่งหัวชนแน่นอนเพราะว่าผมสูงประมาณ176นะครับรวมรองเท้าก็น่าจะเป็นประมาณ178แปลว่าคนสูงประมาณ180หัวชนนะครับและอยู่ในนี้ก็อึดอัดมากบรรยากาศล่าท้าดีอยู่นะเนี่ยรู้สึกยังไงตอนอยู่ข้างในอ้าว ไม่อธิบายมันแบบมันอึดอัดนะมันแคบอ่ะโหมันมีหลายห้องอะเนี่ยมีคืออันหนึ่งนะก่อนเข้าอยากให้ทุกคนดูก่อนมันแบบมันเก่ามากนะครับแล้วก็บนกำแพงนะครับก็ขึ้นตะไคร่เขียวๆนะฮะและข้างในก็มืดแล้วเขาก็ต้องผ่าตัดนะครับในนี้น่าจะมีคนเสียชีวิตเยอะมากที่เป็นทหารนะครับส่วนห้องนี้เป็นแคบๆโหน่ากลัวมีคนทำเป็นรูปไม้กางเขนนะครับประดับด้วยดอกป๊อปปี้เนี่ยวางประดับตามกำแพงอันนี้คือหน้าคุณหมอนะฮะจอห์นแมคเครย์ผู้ที่ประพันธ์บทกลอน Inflander Field นะแล้วทำให้ดอกป๊อปปี้นะครับกลายเป็นดอกไม้ที่ทั่วโลกรู้จักส่วนตรงนี้ครับบังเกอร์คือเป็นหินก้อนๆหรือว่ามันคือกระสอบแล้วมันแข็งเป็นหินไปนะไม่รู้
เขาหาหินไซส์รูปหน้าตาอย่างนี้มาเรียงๆกันได้ยังไง หรือมันคือกระสอบที่แข็งเป็นหินไปแล้ว อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าห้องแรก ห้องแรกเมื่อกี้ถามว่ารู้สึกยังไงก็เลยไม่ได้ตอบเพราะว่ารู้สึกยังเฉย อือฮึ ๆเพราะว่ามันสว่างแต่ว่าห้องเนี้ยน่ากลัวห้องน้ำมืดเมื่อกี้เดินเข้าแล้ว แต่จริงเข้าไปแล้วอึดอัดนะ เดินออกเลย เนี่ยห้องเนี้ยอึดอัดมาก เข้าแล้วขนลุกอะทุกคนแบบขนลุกจริงมืดแบบถามเจมินายว่าแบบกระสอบมันกลายเป็นหินได้ไหมเขาบอกว่าถ้าคุณไปเจอที่ Asset Farm นะตามบังเกอร์อีเปอร์นะให้สันนิษฐานว่านั่นไม่ใช่ปาฏิหาริย์ทางธรณีวิทยาครับแต่เป็นเทคนิควิศวกรรมทหารครับคือการหล่อคอนกรีตในถุงกระสอบอ๋อมันคือหินคอนกรีตในถุงกระสอบโหแล้วพอมันทิ้งมันก็กลายเป็นแบบเหมือนบังเกอร์มาจนถึงปัจจุบันเจ๋งว่ะและนี่ก็คือหลุมของวาเลนไทน์ครับสตรัทวิกที่เราบอกว่าเขาอายุ 15 นะครับแล้วคือหลุมเนี้ยดูดิคนมีคนเอาของมาให้อ่ะเต็มเลยอ่ะคือมันน่าจะสะเทือนใจแหละเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงคืออายุ 15 คือยังเด็กมากนะครับแต่ว่าโกหกอายุเพื่อไปเป็นทหารนะแล้วเห็นไหมเขาแบบทุกคนมาแบบมาไว้อะไรอ่ะคือตอนแรกเราคิดว่าหลุมต้องหายากแน่นอนแต่เมื่อกี้เพิ่งคุยกับเอิญว่าแบบแต่พี่ว่ามันต้องเป็นหลุมที่มีของมาให้เยอะอันนี้เดาเพราะว่ามันถ้ามันเป็นสตอรี่มันจะแบบมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเพราะว่าแบบอายุ 15 แล้วแบบไปลบโดยที่แบบไม่มีใครรู้อะนะฮะแล้วก็มารู้ตอนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยฮะสรุปว่าใช่จริงด้วยนะพอมองมาปุ๊บเห็นเลยว่าเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็บางหลุมนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นนิรนามคือปกติถ้าเขียนแบบนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นทหารนิรนามนะครับแต่เหมือนหลุมเนี่ยครับเขาได้เขียนว่า in respect in remembrance เนี่ยแล้วก็มีชื่อคือมารู้ที่หลังแบบนี้ปะเป็นไปได้ฮะแล้วก็นะครับและที่นี่ครับคือต้นกำเนิดใช่ที่พวกเรานะครับติดประดับกันในช่วง ทหารผ่านศึกใน USA นั่นแหละครับแล้วก็ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยก็เป็นเราก็เป็นประเทศที่เราติดดอกป๊อปปี้เหมือนกันโอเคอันนี้เราจะไปที่จุดเกิดเหตุของจริงแล้วครับนั่นคือเมืองอีเปอร์เมืองนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าในประวัติศาสตร์ถ้าคุณฟังอ่ะมันไม่เหลือซากเลยนะฮะเละทั้งเมืองแต่มันถูกสร้างใหม่ให้เหมือนเดิมเป๊ะเขาเลยเรียกเมืองนี้ว่านี่คือเมืองปลอมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำว่าปลอมที่เขาเขียนกันอะของจริงมันเป็นยังไง ผลจากการรบอันยาวนานนะครับทำให้เมืองอีเปอร์นะครับถูกทำลายแทบทั้งเมืองแบบเกือบหมดจริงๆนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะฮะแล้วตอนนั้นครับวินสตันเชอร์ชิลล์เนี่ยก็บอกว่าอยากให้เก็บอนุสรณ์นะครับซากปรักหักพังเหล่านี้เอาไว้ครับเพื่อให้มันเป็นอนุสรณ์ให้ชนรุ่นหลังได้รู้ใช่ไหมแต่ชาวเมืองเขาไม่ยอมนะสิครับชาวเมืองเขาบอกว่าเขาอยากได้บ้านทุกอย่างเขาคืนชาวเมืองก็เลยช่วยกันสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่หมดนะครับเหมือนเดิมทุกระเบียดนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเอาผังเดิมมาดูเอามาดูจากรูปถ่ายนะครับเอาแบบว่าให้ใกล้เคียงของเดิมที่สุดครับนี่ก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมบางคนเรียกเมืองนี้ว่าเป็นเมืองปลอมครับเพราะว่ามันไม่ใช่เมืองเก่ายุคกลางจริงๆนะครับแต่เป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ให้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนั่นเองและไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาสร้างออกมาเนี่ยได้เหมือนเดิมจริงๆนะเราถึงเมืองแล้วครับและนี่คืออีเปอร์นะครับเป็นเมืองที่ทุกคนเห็นไหมฮะสถาปัตยกรรมนะครับร่างเดิมไม่ใช่โบราณแล้วก็นี่โบสถ์นะฮะใหญ่โตมโหฬารทั้งหมดที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับคือของปลอมนะฮะซึ่งไอ้คำว่าปลอมผมนี่ไม่ได้หมายความว่าตึกมันเป็นฉากนะฮะจริงหรือเรียก ใช่แต่มันหมายถึงว่ามันไม่ใช่เมืองเก่าจริงๆที่แบบเป็นแบบสร้างแต่อยู่เพราะว่าทุกคนอย่างที่รู้ในประวัติศาสตร์เนี่ยเมืองนี้ถูกถล่มนะครับราบเป็นหน้ากลองไม่เหลืออะไรเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังข้อมูลเมื่อกี้ว่าวินสตันเชอร์ชิลล์เขาบอกว่าเนี่ยไม่ต้องไปปล่อยให้เป็นซากปรักหักพังนี้ไปเลยเหมือนประมาณว่าให้เป็นเหมือนแบบเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับสงครามแต่ชาวเมืองไม่ยอมครับชาวเมืองบอกไม่ได้ฉันจะต้องสร้างเมืองของพวกฉันกลับขึ้นมาใหม่แล้วสร้างแบบเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้วอ่ะคือไปดูจากแปลนเก่าไปดูจากรูปถ่ายแล้วสร้างขึ้นมาใหม่แบบนี้ฮะโหเอาจริงก็แบบเก่งมากเลยนะที่สร้างออกมาได้แบบผมไม่รู้ว่าของเดิมเป็นยังไงอ่ะแต่ว่า
แต่มันดูเป็นเมืองแบบเป็นแบบใจกลางเมืองยุโรปที่มันจะเป็นแบบเก่าๆแบบเนี้ยนะฮะแต่ก่อนเราจะไปสำรวจเมืองนี้ครับมันมีอะไรน่าสนใจเยอะมากเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาปิดบ่าย 2เราจะ บ่ายโมง เดี๋ยวเราจะอดตายกันไปอีเปอร์ก็มีคริสต์มาสมาร์เก็ตเหมือนกันนะฮะเรามาช่วงเทศกาลพอดีเราไปร้านนี้ครับ Les Hall ดาคืนนี้ก็จะมีคริสต์มาสมาร์เก็ตอีกแล้ว และอาหารเที่ยงของผมฟิชแอนด์ชิพอาหารเที่ยงของเขาคือ Scampi Penny อะไรนะครับ Scampi Penny มันคือ มันคือแบบพาสต้าแล้วก็เป็นกุ้งเป็นกุ้งมันกุ้ง Scampi คือกุ้ง อ่าลองชิมซิว่าอร่อยไหม อ๋อไม่มีเลมอน โอเคไปได้ กินข้าวอิ่มแล้วนะฮะ แต่ที่แรกเราจะไปนะครับ คืออยู่ตรงข้ามเลย ใครมาเห็นตอนนี้ครับคงไม่เชื่อแน่นะครับว่าในช่วงสงครามอาคารนี้ครับถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซากเลยนะและมันเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แทบทั้งหมดนะครับแต่ที่เจ๋งมากคือเขาสร้างตามแบบเดิมแบบละเอียดสุดๆด้วยนะนี่คือโคลธฮอลล์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าหอผ้าครับอาคารนี้ครับถูกสร้างครั้งแรกตั้งแต่ยุคกลางครับและตอนนั้นเนี่ยอีเปอร์ดังมากเรื่องการค้าผ้าแล้วก็ขนสัตว์โคลธฮอลล์นะครับก็เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบทั้งตลาดผ้าแล้วก็โกดังเก็บสินค้าแต่ในยุคกลางเนี่ยนะครับกลับมีประเพณีแปลกๆครับซึ่งถ้าทำในยุคนี้ถือว่าโหดร้ายทารุณมากๆครับนั่นคือประเพณีโยนแมวเป็นๆลงมาจากหอระฆังครับหลายคนสงสัยแล้วไปทำมันทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับด้วยความว่าที่นี่เป็นโกดังผ้าครับเขาก็เลยเลี้ยงแมวไว้จับหนูครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าพอมันมีผ้าใช่ไหมหนูมันก็เยอะใช่ไหมครับเขาก็เลยนิยมเลี้ยงแมวกันมากนะครับแมวเนี่ยก็จะช่วยจับหนูกินหนูไปพอทีนี้แมวมันกินหนูไปเนี่ยแมวมันก็ยิ่งแพร่พันธุ์เร็วใช่ไหมครับเพราะว่าอาหารสมบูรณ์นู่นนั่นนี่ใช่ไหมฮะพอหมดฤดูการค้าเนี่ยครับจำนวนแมวที่เหลืออยู่เยอะเนี่ยบวกกับความเชื่อในสมัยนั้นที่ว่าแมวเนี่ยเกี่ยวข้องกับเวทมนต์หรือว่าสิ่งชั่วร้ายครับเขาก็เลยมีพิธีโยนแมวลงมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากเมืองครับซึ่งปี 1817 นะครับคือครั้งสุดท้ายครับที่มีการบันทึกว่าโยนแมวจริงลงมาและปัจจุบันนี้นะครับประเพณีนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ครับทุกคนสบายใจได้นะไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นการโยนตุ๊กตาแมวลงมาแทนนะครับกลายเป็นเทศกาลสนุกของเมืองครับมีขบวนพาเหรดมีการแสดงต่างๆและจัดขึ้นทุกๆ3 ปีครับโดยครั้งต่อไปครับคือปี 2027 ส่วนด้านในโคลธฮอลล์ตอนนี้ครับเป็นที่ตั้งของ Inflandert Field Museum ครับพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่1ครับซึ่งชื่อก็ได้แรงบันดาลใจมาจากบทกวีของจอห์นแมคเครที่เราเล่าเรื่องดอกป๊อปปี้ไปก่อนหน้านี้นั่นเองแต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสงครามที่อีเปอร์ได้แหละแต่ประเด็นนี้ความเจ๋งของเขาคือเขาบอกว่ามันจะมีการให้เราใส่เป็นข้อมือแล้วก็เราสามารถไปสแกนแล้วเขาจะสุ่มครับเป็นตัวละคร1ตัวซึ่งอิงตามเรื่องจริงไม่ว่าจะอาจจะเป็นทหารเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นเด็กชาวเบลเยียมอะไรอย่างเงี้ยว่าในตอนสงครามเหมือนเราจะได้ตามติดชีวิตเขาด้วยว่าว่าสุดท้ายเขารอดหรือว่าตุยนะฮะแต่เราเข้าไปกันแล้วก็เหมือนอันนี้มันน่าจะไปต่อขึ้นไปบนหอคอยได้ด้วยไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนไปนี่ได้มาแล้วครับเป็นดอกป๊อปปี้นะฮะเขาจะให้มาก็คือเราตรวจเท่าไหร่นะ2 อันก็28 ยูโร 28 แชร์ คือตั๋ว12คือตั๋วคนละ12 ยูโรแล้วก็ โอเค มีค่าขึ้นไปตรงหอคอยตรงหอนาฬิกา ก็คือ คนละ2 หอที่โยนแมวนั่นแหละ ใช่ เราจะขึ้นไปตรงนั้นกัน เท่ากับคนละ14 ใช่ครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับอย่างที่บอกเนี่ยมันจะมีให้เราไปwristband ไปสแกนกันป๊อปปี้ใช้สแกน อันนี้เอาไว้เข้าทางเข้าแล้วก็บอกว่าเราเป็นใคร นี่ไง Who do you want to meet ก็คือเราจะไปเจอใครข้างในเนี่ยเราจะเป็นการสุ่มนะครับคือเป็นบุคคลจริงๆที่อยู่ในช่วงสงครามนั้นเข้ามาแล้วเมื่อกี้ที่พนักงานเขาถามว่าเรามาจากไหนอะเราบอกเขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นคนไทยมาNot many people
เนี่ยบรรยากาศโอ้ยทำสวยจังเลยนี่ใส่ชื่อ เว้ยบรรทัดจ้า อยากเจอใครก็ให้เลือกเหรอ มีคุณพ่อ Witness to the first papa เอาเด็กหรือเอาคุณพ่อ Spider-Man and soon to see more people เหรอคุณต้องตามใครในสงครามเนี่ยเหรอ มีใครบ้างดีอ่ะ สุ่มๆนะอ๋อหรือว่าเราเลือกได้นี่ เนาะมันไม่ได้สุ่มใช่ไหมลองกดดู สมมติว่าเป็นคนนี้ ready You will meet the person you have indicate จะเจอคนอื่นด้วย who has experienced the same war in different way โอเค โอเค ตาผมนะฮะกดตึกอ๋ออยากเจอใครเอาเรื่องเด็กดีกว่า เมื่อกี้เรื่องผู้ใหญ่จะไม่เหมือนกัน โอเค ได้แล้ว กลายเป็นเด็กคนนี้เฉย โอเค เราได้รับภารกิจมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบไหนไปก็ด้วยความเป็นมิวเซียมนะครับ ก็จะมีของที่ใช้ในยุคนั้น อันนี้อาจจะเหมือนตามติดชีวิตคนที่เราเลือกไว้ปะอ๋อ นี่ไง เจนเซน เฮนรี่เจนเซน เป็นคนเบลเยียม เป็นชาวเบลเยียม อันนี้คือคนที่เราเลือกใช่ไหม ใช่ โอเค เขาอยู่ถึงปี 1985นะแปลว่าเขาไม่ได้ อุ้ยแปลว่า อุ้ย ก็อยู่ถึงปีเกิดผมเลย อย่าเฉลยสิ ก็คือเขาก็อยู่ยาวอ่ะอุ้ยอายุยืนนะเนี่ย 96 ถึง 85เท่าไหร่จะเกือบอะไร 90 ปีปะ อันนี้ มาดูน้องของผมบ้างว่าชีวิตเขาเป็นยังไง นี่เขาชื่อคามิเอล เบลเยียมเหมือนกัน ใช่ไหมเป็นชาวเบลเยียม1990 To the south, he jumped up to the behind his toy and chased him. There was always something going. เขาอยู่แถวไอ้นี่นี่หว่า ใกล้ๆดันเคิร์กปะตรงเนี้ยเขามี drop bomb มา drop bomb ข้างบนจะมีให้ดูสภาพเมืองนะครับตอนช่วงสงครามคือเขาเรียกว่าแทบจะถูกลบทิ้งเอาไปจากแผนที่อ่ะก็มีให้เลือกของเลยหีบแล้วกันให้ดูอ๋อแบบของที่เขาใช้สมัยนั้นขวดโอ้ทำดีจังเลยนี่มันสุ่มอีกคนหนึ่งมาให้ดูด้วยนี่เดวิดพิตตี้คนนี้ก็คือมาลบที่นี่เหมือนกันของผมอันนี้คืออีกคนที่ผมได้นะครับเจอโรเม่ปึ๊บเป็นคนเบลเยียมเหมือนกัน
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่กลับมาหลังจากช่วงที่ Build a New Life for Year of the War คนนี้ตุยอะเนี่ย เพราะว่า 1901 ถึง 1922 อายุ 21 เอง โอ้โอเค ในซุ้มนี้จะเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่าเป็นรูปนะครับ ตอนเสียชีวิตที่เขาถ่ายได้เอาไว้นะ ดูแล้วมันจะแบบสะเทือนใจนึงอันนี้ผมจะไม่ถ่ายเนี่ยเป็นการ respect อันนี้คือ ก็ให้เลือกสมมติว่า เราอยากเห็นของโชว์เคสข้างในนี้คืออะไรบ้างอ่านข้อมูล อ๋อให้ดูเฉย ปึ๊บเนี่ยมันก็จะเขียนว่าก็คือเป็นคำอธิบายของไอเทมที่อยู่ในเนี้ยก็จะอ่านได้นี่ว่าแต่ละอันคืออะไรดีอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองแรกเป็นสมรภูมิที่แรกที่มีการใช้อาวุธเคมีในสงคราม หรอ ใช่มีการใช้แก๊สพิษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนจะใช้ที่อีเปอร์เนี่ยแหละถ้าข้อมูลผมถูกต้องตามติดชีวิตเฮนรี่เจนเซนต่อเหรอ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อนะหรือว่า เนี่ยเขาเขียนอยู่นี่ไงเมื่อกี้ไม่ใช่นี่ Before the end of the war Henry Jensen after the war he obtained degree to civil engineer worked at military in Antwerp during the Second World War Henry was a prisoner of war เป็นเฉลยสงครามด้วยโอ้เนี่ยเขามีเล่าเรื่องของคามิเอลต่อนะครับเขาบอกว่าคือเขากับน้องสาวออกไปเล่นใช่ไหมแล้วเยอรมันเครื่องบินทิ้งระเบิดเสร็จปุ๊บเขากับน้องก็เลยได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าสุดท้ายน้องสาวเขาว่าเสียชีวิตแล้วก็ชุดที่เนี่ยน้องสาวเขาใส่เนี่ยถูกเก็บไว้ที่มิวเซียมนี้ด้วยนะฮะโอ้มันมีความเชื่อมโยงถ้าหลังจากนั้นคาเมลก็ไหลก็ไม่หายดีเท้าก็งออะไรเงี้ยแต่ก็เขาไม่เป็นช่างไม้นะครับก็คือเล่าเรื่องชีวิตของคนที่เกิดในสงครามว่ามีผลกระทบอะไรบ้างโอ้ยนี่ยูนิฟอร์มครบเซต อันนี้ของแคนาเดียน อันนี้คือทหารแคนาดา ใช่ เท่อะอันนี้ของทหารเยอรมันนะครับครบเซตอุปกรณ์ที่พกมีอะไรบ้าง อันนี้ทหารฝรั่งเศสโอ้นี่ไงเขามีใส่หน้ากากกันแก๊สด้วยเห็นปะ ดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละประเทศอย่างนี้สุด อันนี้ของทหารออสเตรเลียนะครับอันนี้ดูมินิมอลสุดเลยดูแบบของไม่เยอะ และสุดท้ายครับอันนี้ของเบลเยียมครับนี่คือกรอนนะครับกรอนอินเฟนเดอร์ฟิลทั้งหมดนี้คือดอกป๊อปปี้ที่เอารูปทหารรูปคนมาใส่มันจะมีให้ดูเรื่อยๆเลยนะฮะหมายถึงว่าพอเราไปขี่ออสต่อไปมันก็จะเล่าต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยถ้าเราอยากรู้เนี่ยคือผมอะได้ข้อมูล2คนใช่ไหมคนเนี้ยคือเจอโรมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่กลับมาที่เมืองเนี่ยหลังจากสงครามจบแล้วสงคราม4 ปีของอีเปอร์จบไปแล้วใช่คือกลับมาแบบเริ่มชีวิตใหม่แต่ว่าช่วงที่กลับมาเหมือนแลนด์สเคปที่เนี่ยเหมือนดวงจันทร์อะเละเทะแล้วก็เริ่มสร้างเมืองซึ่งเขาบอกจะเริ่มสร้างเมืองได้เนี่ยต้องปรับภูมิทัศน์ให้มันแบบพื้นมันเรียบก่อนเขาก็เป็นคนงานใช่ป่ะซึ่งเป็นงานอันตรายแหละเพราะว่ามันยังมีพวกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดอะอยู่แล้วเขาก็ไปทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้า8 โมงครึ่งหนังสือพิมพ์ลงข่าวเลยว่ามันมีระเบิดตรงนี้เขาทำงานใช่ตรงนี้เขาทำงานซึ่งคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งขาขาดแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บสาหัสซึ่งแล้วก็ตายหลังจากนั้นซึ่งคนนั้นคือเจอโรมตอนนั้นเขาอายุเพียง20 ปีครับซึ่งเขาเสียชีวิตทั้งที่สงครามจบไปแล้วอะแต่มันยังคงทิ้งแบบบาดแผลทิ้งอะไรที่มันนึกออกปะมันอ่านแล้วแบบมันเศร้าอะทุกคนเขาทำดีจัดคือพอเราอ่านเรื่องราวเขาว่ามันอาจจะเป็นชีวิตแค่คนคนเดียวแต่เราจะรู้เลยว่า
สงครามสร้างผลกระทบอะไรบ้างนะครับอย่างที่เมืองอีเปอร์ที่เราเห็นเนี่ยว่าเนี่ยสงคราม4 ปีจบไปแล้วครับเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยได้ใช้ชีวิตหลังสงครามจบอะคือไม่ได้ตายตอนสงครามอะแต่สุดท้ายการมาทำงานนะครับผลพวงจากสงครามก็ทำให้เขาอะต้องจบชีวิตเหมือนกันคือตรงเนี้ยเขามีป้ายหลุมศพใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสลักชื่อไว้ที่เนี้ยพอเราไปเติร์ดอะมันให้เราสามารถเซิร์ชชื่อของคนที่มีรายชื่อในนั้นได้เราลองเซิร์ชดอร์เมอร์สิอีลิสก็ได้อะ เอลิสไหน ไม่รู้ว่าคุณ เอลิส W เอลิส ก็เซิร์ชดูได้นี่ไง อ๋อก็อยู่ที่เมื่อกี้ที่ ที่เราไปมานี่ครับคนนี้ก็อยู่ที่ไทคอร์ดเมมโมเรียลบอกด้วยนะว่าอยู่เนี่ย104 ถึง 105เป็นแบบจุดไหนใช่ไหมของสุสานอ๋อแค่ว่าเราเซิร์ชชื่อแล้วเราก็จะรู้ว่าเขาว่าไปฝังอยู่ที่ไหนโอ้ยนี่คือซากกระดูกที่ขุดพบนะครับคือต้องบอกทุกคนก่อนว่าในตอนสงครามเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคนเยอะมากนะครับตายจากการที่จมโคลนนึกออกปะคือมันถูกยิงถล่มจนแบบพื้นมันเป็นโคลนหมดสนามรบอะแล้วคนก็จมตายอยู่แบบใต้โคลนนะเขาบอกว่าสงครามเนี่ยครับที่อีเปอร์เนี่ยมีการสูญเสียประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านคนนะครับเรียกว่าเป็นทุ่งสังหารเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นใต้ดินของเมืองเนี่ยน่าจะมีอีกหลายร่างนะครับที่ไม่ได้ถูกขุดเจอหรือหาไม่เจอสูญหายซึ่งประมาณ 90,000 ชื่อเนี่ยก็ไปอยู่ที่กำแพงเมอร์นินกับตรงไทคอตไปแล้วนะครับยังไม่นับนะครับทหารฝั่งอื่นอีกของเยอรมันอีกเต็มไปหมดโอเค นี่ อ๋อแล้วเรามี 2 คนอ่านอีกไหม เราสามารถที่จะเนี่ย in the exhibition you met two people would you like to read their story again then choose how do you like to receive them คือเราสามารถที่จะนี่ครับเอา QR code แล้วก็ไปอ่านเรื่องของเขาต่อในเว็บได้โอ้คันนี้ก็ละเอียดเลยก็ไม่ละเอียดหรอกก็คือรวมมันทั้งหมด ละเอียดนี่บอกว่าเกิดที่ไหนเกิดตอนไหนเมื่อไหร่ โอ้เขาเป็น บ้อยู่ไห เขาเป็นใครทำอะไร ใช่ แล้วก็เสียชีวิตเมื่อไหร่นะคนเนี้ยคาเมลเนี่ยก็คือไม่ได้ตายตอนสงครามนะครับในลิสต์ของผมส่วนอีกคนหนึ่งคือส่วนคนที่2ของผมคือเชอโรมเนี่ยเสียชีวิตตอน20 ปีนะครับสงครามจบแล้วแต่เสียชีวิตเพราะว่าไปเนี่ยปรับเป็นคนงานปรับพื้นที่ดินโดนระเบิดที่มันยังเหลืออยู่ส่วนอันนี้คือทาง entrance to Belfry ใช่ไหมก็คือหอคอยที่เราจะไปกันเชิญครับสู่เส้นทางใหม่เฮ้ยนึกว่าจะมืดๆนะครับบันไดแคบ ที่ว่านี่บอกว่ามีน่าจะมีคนอยู่ข้างบน3 หรอ มันรับได้ประมาณ10 คนที่ อ๋อรับได้กี่คนนะ 60แต่มีอยู่3โอเคหมุนไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือถึงยังจุดพักอ่ะโอ้โหมีอีกอ่ะโอ้โหอันนี้อะไรกลไกนาฬิกาเฮ้ยดังพอดีเลยขึ้นไปเร็วไม่ทันหรอก แต่เมื่อกี้หนูคิดเหมือนกัน อุ๊ยแต่เราอยู่ใกล้มากแล้วเราเสียงมันดังมากเลยอยู่บนเนี้ย หมดแต่พัก อ๋อนี่ไงระฆังมาดูระฆังก่อนนี่ไงนี่คือระฆังที่นี่เขาบอกว่ามีเท่าไหร่อุ๊ย49 ใบอ๋อเป็นใบจิ๋วๆด้วยแล้วเราไม่ทันเลยเมื่อกี้เดินมานิดเดียวได้ดูแล้วของสดๆ
ว้าโอ้โหแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันและทั้งหมดที่คุณเห็นด้านหลังนี้ครับเป็นของปลอมทั้งหมดเลยฮะเป็นเมืองปลอมทุกคนดูนะว่าเนี่ยเห็นป่ะเราดูยังไงก็เมืองเก่าอ่ะแต่คือทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะอายุไม่ถึง100 ปีสร้างให้เหมือนเดิมทุกอย่างหลังจากสงครามโลกอ่ะทุกคนโอ้โหส่วนนี้คือโบสถ์เซนต์มาร์ตินนะโบสถ์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับก็สร้างใหม่นะทุกคนมันสุดไหมคือของเดิมเนี่ยครับถูกถล่มพังไปหมดแล้วเหมือนกันแต่อันเนี้ยก็คือถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบเดิมเลยสไตล์โกธิกทุกระเบียดนิ้วโอ้โหเวอร์สุดและอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยก็คือหอคอยที่เขาใช้โยนน้องเหมียวนี่แต่ทุกคนดูความสูงแบบทุกคนดูความสูงคือโอ้โหแล้วแมวน้องโอ้โหมันไม่รอดอยู่แล้วอะแต่ว่าในบันทึกที่เขาเล่าอะเขาบอกว่าไอ้วันที่เลิกพิธีประเพณีเนี้ยครั้งสุดท้ายที่โยนอะคือน้องแมวตัวสุดท้ายอะไม่ตุยนะฮะในบันทึกเขียนอย่างนั้นนะบอกว่าไม่ตุยก็คือตกลงไปปุ๊บไม่ตุยแล้ววิ่งหนีไปได้หลังจากนั้นเขาก็เลยเลิกซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับปัจจุบันอยู่แล้วแหละปัจจุบันคนก็เลี้ยงแมวเนาะแบบเยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่โอเคเท่าไหร่ฟังแล้วแบบสะเทือนใจแบบโอ้โหนี่ก็คือเดินทะลุมาโอ้ยนี่เมืองก็คึกคักเหมือนกันนะใครบอกว่าเป็นเมืองเงียบๆฮะคนเยอะนะเนี่ยบนนี้นะครับค่าขึ้นมา2 ยูโรแต่ว่าต้องเข้ามิวเซียมก่อนนะคือจ่ายค่ามิวเซียมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มอีก2 ยูโรเพื่อขึ้นมาบนนี้231ขั้นไม่เหนื่อยมากนะครับแต่เหนื่อยอยู่ แต่สวยจริงฮะคุณได้เห็นวิวเมืองจากมุมสูงนะครับสุดยอดดังอยู่แล้วเฮ้ยเราดูได้ไหมไม่ได้แล้วใช่ไหมกลับไปไม่ได้ไม่ทันหรอกมันสูงฟังเพลงไปหรืออันนี้คืออันที่มันเพลงมากกว่าเพราะเมื่อกี้มันสั้นกว่าปะใช่ถ้า1 ชั่วโมงน่าจะ3 น่าจะเป็น1 ชั่วโมง15 นาทีครึ่งชั่วโมง45แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โหเป็นเพลงเลยมีเมโลดี้อันนี้ระฆังโบสถ์ใช่อันนี้ระฆังจากโบสถ์อยู่นู่นฮะหอคอยโบสถ์เนี้ยคือสูงที่สุดของเมืองนะครับส่วนไอ้ตรงหอคอยแมวเนี่ยรองลงมาเราเรียกว่าหอคอยแมวแล้วเหรอใช่เขาเรียกว่าหอคอยโยนแมวชื่อโหดร้ายอยู่มาดูแมปดิเขียนว่าอะไรบ้างหรือเปล่า Wood Cemetery Spoil Bank Cemetery Bedford House Cemetery คือมีแต่สุสานเงี้ยเหรอนี่หันมาอีกฝั่งหนึ่ง Marble Cove Cemetery Sanctuary Wood Cemetery Wood Crater Cemetery คือที่นี่สุสานเยอะมากคือมายืนดูว่าทึ่งเหมือนกันนะว่าแบบเราสามารถสร้างเมืองเก่าเมืองยุคกลางขึ้นมาทั้งเมืองได้เลยอ่ะทั้งที่อายุจริงเขาไม่ได้ถึง100 ปีอ่ะโอ้แล้วเวลาเราเห็นนะบางทีเราเห็นพวกเมืองที่เขาสร้างจำลองใช่ป่ะเราจะรู้สึกว่าโอเคอันนี้ไม่ใช่ของจริงถูกป่ะแต่ที่เนี้ยมาเราจะรู้สึกเลยว่ามันก็เมืองเก่าอ่ะมันก็เหมือนเดิมอ่ะแต่มันแบบไม่ใช่ครับมันคือของใหม่ที่สร้างหมดเลยทั้งเมืองสุดยอดน่ารักมากเนาะเป็นดอกป๊อปปี้โอเคจริงๆมิวเซียมเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะอีเปอร์มิวเซียมเหรอใช่เป็นเกี่ยวกับเมืองเลยเกี่ยวกับเมืองโดยเฉพาะน่าจะเป็นพวกเมืองพวกกับมันพังไปตรงไหนเขาสร้างใหม่ยังไงน่าจะเป็นประมาณนั้นปะน่าจะ
เนาะแต่เนี่ยเราไปดูเรื่องของสงครามนะครับที่ทำให้เมืองนี้เละเทะแล้วสร้างใหม่ ก็คืออันนี้ไปดูเรื่องอดีต แต่ตรงอีเฟอร์อาจจะเป็นดูฟิวเจอร์ว่าเราสร้างปัจจุบันได้ยังไงอะไรอย่างนี้ทุกคนน่าสนใจมากคือที่เนี่ยเขามีเนี่ยครับแอปพลิเคชันชื่อว่า In Flanders Field คืออันเนี้ยมันจะมีรูทให้เราตามรอยสงครามโลกครั้งที่ 1ด้วยคือระหว่างเดินมันจะแบบเราจะสามารถที่จะ ดูได้ เหมือน เมื่อ ใช่ ก่อนมัน ใช่ เป็นยังไงใช่ปะ ใช่เป็นแบบเราดูได้เลยว่าอดีตตรงไหนแบบสร้างใหม่ยังไงเขาบอกว่าอันนี้โครทฮอลรีบิวนะครับบีฟรายในปี 1934โหแล้วเขาก็จะมีภาพของเดิมให้ดูเลยนะว่าแบบเนี่ยมันมีเท่านี้นี่โครทฮอลเหลือเท่านี้นี่ในรูปนี่เนี่ยโอ้แล้วเราดูได้หมดเลยมีดฮอลเซนต์มาร์ตินเชิร์ชมีให้ดูอย่างนี้เลยโหแล้วเราก็สามารถแบบเดินไปที่หนึ่งแล้วก็ดูของตอนพังอันนี้1919ยังไม่สร้างคือเป็นซากอะเมืองนี้คือเป็นซากเลยนะทุกคนโหมันเป็นไม่มีอะไรเลยอะไม่นี่อันนี้โครทฮอลแน่นอนโหมันไม่เหลืออะไรเลยจริงๆอะแล้วมันแบบแล้วภาพที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ย มันแบบมันเกินจินตนาการมากเลยนะว่าแบบโอ้โหมันเอากลับมาได้หมดเลยอะเนี่ยทุกคนก็คืออันนี้คือไอ้เจ้าแมวที่เป็นน่าจะใช่ตัวนี้เนาะที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะครับนี่ผ้าพันคอลายป๊อปปี้แมกเนตเนี่ยอันนี้เป็นตอนที่เขาเรียกคนมาเป็นทหารปะบริสตันเนี่ย Joy Your Country and Me อันนี้นี่ I want you for US Army เนี่ยทุกอย่างเป็นดอกป๊อปปี้หมดอ๋ออันนี้ไงที่เขาซื้อไปไว้อะไรกันเนี่ยมีหนังสือด้วยนะครับอินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแมวไอแมวตัวเนี้ยแมวดำที่เป็นสัญลักษณ์ สร้อยป๊อปปี้มาเดี๋ยวใส่พวกนี้ โอ้สวยอ่ะ ใช่ จริงๆถ้าเราดูดีเทลอ่ะมันก็เก่านะแต่มันอาจจะไม่เก่าขนาดนั้นนี่เขามีการรีโนเวทด้วยนะฮะโอเคครับนี่คือโบสถ์เซนต์มาร์ตินนะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ฮะอย่างที่บอกไปว่านี่คือสร้างใหม่นะครับเขาบอกว่ามันเหมือนแบบโบสถ์ที่ฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่การสร้างนี่คือ copy paste เลยนะแบบเขาบอก copy paste ของเดิมแบบสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันถ้าเขายังไม่ปิดนะแต่คือแบบเจ๋งมากอะสร้างแบบ copy paste มาได้ยังไง มากันอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของเมืองนะครับอันนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่ 1เหมือนกันนะฮะนี่คือมหาวิหารเซนต์มาร์ตินครับวิหารนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับนักบุญมาร์ตินแห่งตูนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักบุญที่สำคัญมากในยุคกลางของคริสตศาสนานะฮะตัววิหารดั้งเดิมเนี่ยครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 13-14 เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกแท้ๆนะครับทั้งเพดานโค้งสูงซุ้มประตูแหลมรวมถึงหอคอยที่สูงเด่นมากเกือบ100 เมตรเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดของภูมิภาคเลยนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยครับฝั่งเยอรมนีครับก็โจมตีเมืองนี้หนักมากใช้ปืนใหญ่ยิงต่อเนื่องจนวิหารนะครับแทบไม่เหลืออะไรเลยครับนอกจากซากหลังจบสงครามนะครับเมืองนี้ก็สร้างทุกอย่างกลับขึ้นมาใหม่หมดครับรวมถึงมหาวิหารแห่งนี้ด้วยครับก็ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะโดยพยายามทำให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นั่นเองผมเข้ามาผมขนลุกเลยอะคือท่านไม่ได้บอกว่านี่คือโบสถ์ที่ถูกสร้างมาใหม่นะในตอนหลังนี้ผมก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นโบสถ์อายุหลายร้อยปีนะครับทุกคนดูการสร้างอะก๊อปปี้เพสมาสุดยอดอึ้งจริงสวยด้วย
อึ้งไปเลย เป็นไงครับ ดีสวยแบบ แล้วพอบอกว่าสร้างมาเมื่อแบบ สร้างใหม่ มันเป็นโบสถ์ที่สร้างใหม่ copy paste ของเก่ายิ่งอึ้งอ่ะผมเปิดรูปตอนมันพังให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะนี่แล้วทุกคนลองเทียบกันดูครับว่าแบบโหเก่งจัด คือไอ้สร้างใหม่แล้วไม่แปลกใจหรอกพูดตรงๆนะแต่สร้างให้ เหมือนเดิม ให้มันเหมือนเดิมแล้วมันมีกลิ่นอายของความแบบเป็นเนื้อออกมาเป็นยุคกลางเป็นอะไรต่างๆนานาที่มันยังคงอยู่อ่ะทำได้ยังไง นี่ครับเซนต์มาร์ตินเนี่ยทุกคนหลังเนี้ยสร้างใหม่เลย ซึ่งทำโครงเดิมไว้ด้วยนะ โครงแบบบ้านเก่าอะอาคารเก่า เห็นปะอยากรู้ว่าตอนเสร็จมันจะดูเก่าไหมอยากรู้มาก ต่อไปเราจะไปจริงๆแล้วเบลเยียมอะอย่างหนึ่งที่ผมชอบในเบลเยียมมากคือเบียร์ที่นี่อร่อยครับ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้แบบไปมั่วๆนะ มันมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ในยุคที่อีเปอร์สงครามโลกครั้งที่1นะครับเราจะไปสถานที่แห่งหนึ่งกันไปเหมือนเขาจะเป็นคริสต์มาสมาร์เก็ตช่วงเย็นเนี่ยวัยรุ่นเยอะนะเนี่ยเท่าที่สังเกตคนออกมาเดินเต็มเลยอุ้ยน่ารักอะตุงตือลึงตุงตุงตือลึงตึงดูสิเนี่ยคริสต์มาสมาร์เก็ตปกติมันจะรวมๆกันอย่างเงี้ยนี่อีเปอร์วินเทอร์บาร์เนี่ยแล้วเขาก็มายืนดื่มกันเอาท์ดอร์แบบนี้นี่มันผับชัดๆดูดิ คือคนเยอะแล้ว แบบแน่นอ่ะ 4:46 ทุกคนแน่นอ่ะแล้วเปิดเพลงอ่ะโอ้โหพาร์ตี้อ่ะ มีแต่เด็ก ให้มีแต่เด็กวัยรุ่นเหมือนวัยรุ่นทั้งเมืองมารวมตรงเนี้ยทุกคนครับและข้างหน้าเราคือเมนินเกตนะครับสถานที่ที่สลักชื่อทหารฝ่ายจากเครือจักรภพอีกประมาณ 50,000 ชื่ออยู่ที่นี่ที่เห็นตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งอนุสรณ์สถานสงครามที่สำคัญสุดๆของเมืองอีเปอร์ครับทุกคนรู้จักกันในชื่อว่าเมนินเกตนั่นเองที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารที่หายสาบสูญหรือว่าไม่มีหลุมศพที่แน่นอนนะครับบนผนังของประตูครับจะสลักชื่อทหารกว่า 54,000 นายจากออสเตรเลียแคนาดาอินเดียแอฟริกาใต้ไปจนถึงสหราชอาณาจักรนะครับแต่ถ้าในภายหลังนะครับพบร่างของทหารคนไหนครับที่มีรายชื่ออยู่ที่นี่อยู่แล้วเนี่ยนะชื่อของเขานะครับจะถูกลบออกจากเมนินเกตครับและเขาเนี่ยก็จะทำพิธีฝังร่างให้สมเกียรติครับเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ว่าเขาได้กลับบ้านแล้วนะโดยตำแหน่งของเมนินเกตเนี่ยนะครับไม่ได้เลือกแบบสุ่มเลยนะตรงนี้คือเส้นทางที่ทหารหลายแสนคนเคยเดินมุ่งหน้าไปยังแนวรบครับและในบรรดาคนที่เดินผ่านตรงนี้ครับก็มีอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสได้กลับมาโดยอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญครับคือพิธีการ last post นั่นเองนะฮะพิธีนี้ครับจัดขึ้นตอน 2 ทุ่มตรงทุกวันเลยนะฮะ last post เนี่ยนะครับเป็นเสียงแตรครับที่ใช้ประกาศสิ้นสุดวันในกองทัพครับแต่ที่เมนินเกตเนี่ยนะครับเสียงแตรนี้คือการทำความเคารพเพื่อบอกว่าหน้าที่ของเหล่าทหารผู้เสียสละได้สิ้นสุดลงแล้วครับและพิธีนี้ครับก็จัดต่อเนื่องกันมายาวนานเกือบ100 ปีแล้วด้วยนะครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมถึงมีคนเนี่ยมารอดูที่หน้างานเยอะขนาดนี้ทุกวันเมนินเกตนะครับเป็น UNESCO World Heritage Site อุ้ยเพิ่งรู้นะครับว่าเป็นยูเนสโกด้วยเนี่ยทุกคนเหมือนที่เราเล่าอะครับว่าที่เนี่ยเขาเขียนชื่อนะครับทหารใช่ไหมที่หาร่างไม่เจอนะครับซึ่งเขาก็คาดเดานะว่าก็น่าจะอยู่ใต้เมืองนี่แหละเพราะว่ามันเป็นโคลนมันดูดลงไปหมดใช่ตอนแรกจะมาเขียนที่นี่หมดเลยครับแต่ปรากฏว่าเขียนไม่พอคือเขียนอะมันจนหมดกำแพงแล้วอะมันก็ใส่ชื่อไม่ครบสุดท้ายครับชื่อที่เหลือก็เลยไปอยู่ที่ไทคอสที่เราไปที่แรกสุดนั่นก็คือชื่อที่เหลือจากที่นี่ครับก็เลยไปอยู่ตรงนู้นส่วนตรงเนี้ยมันก็คือชื่อทหารนะครับเต็มกำแพงทั้งหมดเลยมันขึ้นไปข้างบนได้อีกนะแล้วก็เนี่ยครับทุกคนก็จะเอาดอกไม้มาเขาเรียกว่ามาไว้อาลัยนะครับให้กับทหารเนี่ยวางกันเต็มเลยอะเยอะมาก
บางอันแปะรูปด้วยนะครับ เขียนชื่อน่าจะเป็นญาติพี่น้องอารมณ์แบบลูกหลานอะไรเงี้ยอันนี้ผมเดาอันนี้คือเพื่อขอบคุณแล้วดอกป๊อปปี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับที่ทุกคนใช้ตอนนี้เราขึ้นมาบนกำแพงเมืองแล้วนะครับแล้วท้องฟ้าก็เป็นสีชมพูโอ้โหกำแพงทุกคนแล้วกำแพงตรงเนี้ยทั้งกำแพงสลักชื่อหมดเลยนะทุกด้านทุกมุมทุกเหลี่ยมก็ยังไม่พอนะครับกับรายชื่อทหารแล้วเขาบอกว่า2 ทุ่มอะครับทุก2 ทุ่มจะมีพิธีเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนการเป่าแตรเพื่อเป็นการสดุดีไว้อาลัยให้กับทหารทั้งหมดครับเขาเรียกว่า last post ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป่ามาเป็น100 ปีแล้วมั้งไม่รู้อะแบบแล้วเขาจะเป่าทุกวันนะครับอันนี้ที่อ่านข้อมูลมานะซึ่งวันนี้เราจะพยายามอยู่ให้ถึง2 ทุ่มเพื่อมาดูโอเคเราจะเดินไปอุโมงค์ใต้กำแพงเมืองนะครับซึ่งที่นั่นก็เป็นร้านเบียร์นี่แหละแต่ว่ามันเมื่อก่อนเนี่ยทหารอังกฤษเขาใช้ที่นั่นเป็นสำนักพิมพ์ลับใต้กำแพงเมืองกัน ทางนี้เหรอ ใช่จ้ะ แน่นอนนะครับว่ามาเบลเยียมทั้งทีครับหนึ่งในของขึ้นชื่อก็คือเบียร์ฮะถ้าพูดถึงเมืองอีเปอร์นะครับในอดีตที่นี่เคยคึกคักมากๆนะครับตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 17 เมืองนี้เนี่ยนะครับมีโรงเบียร์แล้วก็โรงกลั่นรวมกันเกือบ 30 แห่งเลยนะแต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่1ครับก็มีโรงเบียร์เพียงไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับที่กลับมาเปิดกิจการได้อีกครั้งหนึ่งจนครั้งสุดท้ายครับในปี 1976 ครับโรงเบียร์แห่งสุดท้ายของเมืองเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงไปมาวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาที่โรงเบียร์แห่งแรกที่กลับมาเปิดใหม่ในเมืองอีเปอร์หลังจากหายไปนานหลาย10 ปีครับที่นี่คือโรงเบียร์คาเซมัตเตนนะครับความพิเศษครับคือโรงเบียร์นี้เนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นดินธรรมดานะครับแต่มันอยู่ในบังเกอร์ใต้กำแพงเมืองเป็นอุโมงค์เก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1680 ครับเดิมทีเนี่ยนะครับใช้เป็นคลังเก็บกระสุนแล้วก็อุปกรณ์ทางทหารฮะพอถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครับกองทัพอังกฤษเนี่ยก็เข้ามาดัดแปลงสถานที่แห่งนี้ครับให้เป็นทั้งที่บัญชาการที่พักกำลังและโรงพยาบาลสนามแถมยังใช้เป็นที่ตีพิมพ์นะครับนิตยสารเสียดสีชื่อ The Viper Time ครับซึ่งชื่อนี้ครับก็ถูกเอามาตั้งเป็นชื่อเบียร์ของที่นี่ด้วยนะซึ่งคำว่า Viper เนี่ยนะครับเป็นชื่อเล่นที่ทหารอังกฤษนะครับใช้เรียกเมืองอีเปอร์ในตอนนั้นครับเพราะว่าเขาเนี่ยออกเสียงอีเปอร์ไม่ถูกนั่นเองนะโอเคที่นี่คือเขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์ใต้กำแพงเมืองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันใช้เป็นคลังกระสุนแล้วก็ที่นอนทหารนะฮะแต่ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยที่นี่มันคือสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ลับของทหารอังกฤษนะครับที่เขาเนี่ยไม่รู้เปิดหรือเปล่ามันปิดชั่วคราวเหรอ ชั่วคราว แต่ว่าย้ายไปอีกจุดหนึ่งถ้าเกิด ใช่ อ๋อ ก็คือเดินไปอีก โอเคก็คือจุดแรกที่ตอนแรกพี่จะไปแหละ ใช่ซึ่งปิด ครับคือกำแพงเมืองเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ข้างใต้ด้วยนะเราสามารถที่จะทะลุได้ซึ่งสำนักพิมพ์ลับเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ทำเป็นโรงเบียร์ใช่ไหมแต่ไม่รู้วันนี้เปิดไว้สรุปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันก่อนนะฮะคือตัวโรงเบียร์ที่เป็นทัวร์เปิดวันเสาร์วันเดียวแต่ไอ้ร้านที่นั่งได้ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าเจอม้า1 ตัวแล้วเกี่ยวอะไร มีข้อมูลเขียนอีกแล้วครับทุกคนคือเนี่ยผมอ่านอยู่ใช่ไหมว่าไอหัวม้าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับพื้นที่ตรงนี้แล้วเขาก็มีป้ายนะครับบอกข้อมูลอยู่ก็เลยแบบหาข้อมูลมันคือ wooden horse นะครับคือม้าไม้แต่มันเป็นเครื่องทรมานทหารนะครับคือชื่อสถานที่เนี้ยมีที่มาจากเครื่องลงโทษทหารในยุคศตวรรษที่ 17-18 จะถูกสั่งให้ไปขี่ม้าไม้ความโหดคือมันเป็นแบบคานไม้ทรงสามเหลี่ยมยอดแหลมอะแล้วเราก็ต้องนั่งค่อมลงไปออกมาแล้วมันก็เจ็บใช่ไหมแล้วเขาบอกถ้าจะเพิ่มความเจ็บคือจะเอาตุ้มน้ำหนักครับปืนคาบศิลามาผูกถ่วงขาไว้แต่ปัจจุบันนี้เป็นโรงเบียร์ไปแล้วฮะโอเคเข้าใจแล้วเก็ตและแน่นอนครับนี่คือสถานที่ที่ทหารอังกฤษนะครับใช้เป็นสำนักพิมพ์ลับนะครับและที่นี่ก็เปิดแค่วันเสาร์เท่านั้นโอ้โห เสาก็คือต้องจองมาด้วยนะ by appointment มาเองไม่ได้ ใช่ต้องจอง คือข้างในก็จะเป็นโรงเบียร์นะครับที่ใช้ผลิตเบียร์ประจำเมืองนี้แต่เดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นได้เพราะว่าร้านอื่นมีขายเหมือนกันและนี่ก็คือคาสมาเทลกลับมาตรงเมนินเกตนะครับจะหาร้านแถวนี้นั่งเนาะ
แล้วก็ตามรอยประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับนี่มันมีเบียร์บาร์พอดี คือเราจะต้องกินอะไรที่มันเป็นออริจินอลของที่นี่ฮะคือเมื่อกี้ถามเขาว่าแบบเฮ้ย recommend ให้ตัวหนึ่งแล้วเขาก็ recommend อันหนึ่งมาใช่ไหม ใช่ ชื่อเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ยแต่ประเด็นเลยคือเขาถามว่าร้านนี้มันเป็นซิกเนเจอร์ของเมืองนี้ไหม ใช่ เขาบอกว่าไม่ใช่มันคือไอ้ไวเปอร์ไทม์ Viper Time ซึ่งมันหาซื้อได้ทั่วไป หาซื้อได้ทั่วไปตามถนน ไม่ใช่แต่ประเด็นคือก็กูมาจากที่อื่นไง คือสำหรับเขาอ่ะมันซื้อทั่วไปจริงแต่ว่าเรามาจากที่อื่นเนี่ยเราก็อยากลองนั่นแหละอ่ะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็น his favorite ก็คือเขาชอบก็เลยแนะนำตัวนี้มา แต่ว่า ใช่ไหม ก่อนอื่นขอถ่ายรูปก่อนขอชิม อันนี้ของมันก็มาจากเมืองในเบลเยียมเหมือนกัน อ่า ใช่เป็นเบียร์เบลเยียม ก็จัดอยู่ในเครื่องดื่มที่ดื่มง่ายนะฮะอันนี้ไม่รู้จริงเหรอเขาบอกมีสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์4ชนิดด้วยของเขาไม่รู้อ่านมา อันนี้ก็ดื่มง่าย อ่ะ มากๆมาก ของดีฮะและนี่คือตำนานครับว่าไวเปอร์ไทม์จากหนังสือพิมพ์ทหารสู่ชื่อเครื่องดื่มประจำเมืองนี้ครับตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับคือคักมากโอ้โหนี่คือคักกว่าเมืองกว่าริวอีกที่เราอยู่อะแบบอะไรวะเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะไม่มีคนนะครับมีคนมารอเต็มเลยอ่ะนี่ขนาดเราเดินมาก่อนเวลาแล้วนะเนี่ย 20 นาทีแล้วเนี่ยก่อน มีคนมารอดูแปลว่ามีคนมารอดูอย่างนี้ทุกวันเหรอคนรอเยอะมากได้ยังครับ อีก 3 นาทีค่ะ2 ทุ่มถ้าเป๊ะนะ มาดูกันว่าเขาจะเป๊ะไหมแต่คิดว่าเป๊ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เฮ้ยเปิดไฟแล้ว มีไฟด้วยมาดูกันครับ Ladies and gentlemen, dames and heren, on behalf of the Last Post Association, we wish you welcome on this daily ceremony. It is a remembrance ceremony, so may we ask you to remain silent and not to applaud during or after the ceremony. Thank you.ก็ตรงเวลาเป๊ะเนาะก่อน2 ทุ่มปุ๊บประมาณทุ่ม59เนี่ยเขาก็มายืนสแตนบายแล้วนะครับก็มีคนมาเป่าแตร4 คนเขาก็เป่าเสร็จปุ๊บก็มีคนมากล่าวแบบ ตัวแทนน่าจะ เออ พูดเรื่องแบบว่า เราจะ เมื่อกี้ที่มียืนนิ่ง1 นาทีให้ มีไว้อะไรเคารพมี respect แล้วก็มีการแบบว่าพูดถึงว่าเราจะจดจำพวกเขาตลอดไปอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการไปวางพวงดอกป๊อปปี้นะครับด้านใน มันก็เหมือนเป็นตัวแทนแต่ละครอบครัวหรืออะไรไม่รู้แบบ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่แล้วที่ขนลุกสุดคือจังหวะที่เขาเริ่มอะครับทุกคนเงียบกันโดยไม่ได้ตั้งหมายทุกคน อยู่ดีๆทุกคนก็เงียบ
เงียบกริบเนี่ยทุกคนเห็นในบรรยากาศตอนเนี้ยมีไฟด้วย มาดูกันครับเงียบจากเสียงดังเงียบแล้วพอจบปุ๊บดังใหม่นะครับเหมือนเดิมนั่นแหละฮะตอนนี้ถนนตรงนี้ครับเป็นคริสต์มาสมาร์เก็ตพอดีฮะและคริสต์มาสมาร์เก็ตเมืองเนี้ยอะไรไม่รู้ปาร์ตี้มาก ปาร์ตี้สุดๆคือจริงๆต้องบอกว่าเมื่อวานเรานอนที่ฝรั่งเศสนะครับแต่พอเราข้ามมาเบลเยียม คนละฟีลอ่ะ โอ้โหคือคักมาก มีไฟ มีตื้ด เนี่ยแล้วข้างหน้าเรานี่คือแบบโอ้โหขนาดหมายังออกมาปาร์ตี้กันอะเเมื่อกี้ถาม AI เขาบอกว่าอาจจะเป็นขบวนพาเลทเขาบอกว่าอะไรฮะ เขาบอกว่ามีซานตาคลอสมาในปารีสก็ อ๋อเป็นคริสต์มาส ใช่เป็น แล้วมีวันนี้พอดี ใช่ เหมือนต่างคนต่างมาป่ะเป็นแล้วแต่องค์กรแล้วแต่กลุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเหมือนชาวเมืองก็ทำกันเองอะใช่ไหมมีตุ๊กตาตันใต้อันหนึ่งฮะตอนแรกว่าจะตัดจบนะฮะเดินมา เจอขบวนพาเลทสรุปคือมันเป็นของคริสต์มาสนะครับแล้วบังเอิญมีวันนี้พอดีเลยจริงๆเขาบอกว่าปกติมันมีเขาชอบตัดวันเสาร์มั้งแต่เหมือนวันนี้มันคงมีวันศุกร์มั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คนเยอะมาก เยอะมาก เด็กๆเยอะมาก แล้วก็คนที่มาเดินพาเหรดเยอะมากแบบทั้งเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ ใช่ ม้า มีม้าด้วยนะแล้วก็ตอนนี้เราจะเดินทางไปจริงๆแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้เราจะออกเดินทางจากอีเปอร์แล้วฮะไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมกลับมาถึงโรงแรมนะฮะต้องบอกว่านี่คือเรื่องราวนะครับร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1เนาะทุกคนก็จะได้เห็นประวัติศาสตร์ของเมืองอีเปอร์นะครับซึ่งอีเปอร์เนี่ยก็อยู่ในประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามีประเพณีโยนแมวนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ค่อนข้างโหดร้ายเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ล้มเลิกประเพณีนี้ไปนะครับจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่1เกิดขึ้นครับอีเปอร์ก็เป็นสมรภูมิสำคัญเนาะที่เขารบกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งเมืองราบเป็นหน้ากองครับมีคนเสียชีวิตสูญหายราวๆ 500,000 ถึง 1 ล้านคนซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็หลายๆร่างนะครับจมอยู่ใต้เมืองนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นโคลนไงนะฮะแล้วเราก็หายกลับไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าสุดท้ายนะครับเหล่าทหารนะครับที่ไปรบในตอนนั้นเนี่ยก็ไปอยู่ที่สุสานนะครับที่เราพาไปดูบ้างนะครับไปอยู่ในพื้นที่สลักชื่อตรงเมนินเกตบ้างแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าต้นกำเนิดดอกป๊อปปี้ครับก็ลิงก์มาอีกนะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยแมคเครเนี่ยเขาก็แต่งกลอนขึ้นมาดอกป๊อปปี้ก็ดังไปทั่วโลกนะแล้วก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็นั่นครับลิงก์กลับมาที่เมืองก็ถูกสร้างใหม่แบบก๊อปปี้เพสจากของเดิมเลยแต่ไม่ใช่เมืองออริจินอลนะครับเป็นเมืองที่เพิ่งถูกสร้างใหม่มาเมื่อไม่นานนี่แหละฮะและนี่ก็คือความสุดยอดของเมืองนี้ครับแล้วที่สำคัญวันนี้เราไปมีพาเลทเฉยนะอันนี้ผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าก็ไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์ที่จะไปถ่ายนะแต่ว่ามันมีก็ไปดูแล้วก็ไปดูวิธี last post นะครับก็ต้องบอกว่าวิธีนี้เนี่ยคนเขา respect กันมากนะครับ2 ทุ่มเงียบหมดแล้วมีแบบนี้ทุกวันนะครับและนี่คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับเมืองอีเปอร์ครับเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราคนไทยและคนเอเชียอาจจะยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่แต่ถ้าใครมีโอกาสผมแนะนำให้คุณลองไปดูครับหลังจากได้เที่ยวแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของอีเปอร์จนครบนะครับเราก็เดินทางกลับมานอนกันที่เมืองลิวเหมือนเดิมและในวันต่อมาครับเราจะเริ่มเที่ยวในลิวกันแบบเต็มวันนะแต่ว่าจะมีตรงไหนน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอรุณสวัสดิ์ยามเช้าจากเมืองลิวนะครับกำลังหาข้าวกินอยู่แล้วก็แน่นอนหาไม่เจอเลยอะไร บอกว่าถึงแล้ว หรอหรือว่าอยู่ในนั้นเข้ามากินที่นี่นะครับ Factory & Co กินข้าวเช้ากันโอเคครับก็กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ววันนี้เข้ามาในธีม Christmas ครับผม Festive นะครับส่วนข้างหน้าเราอันนี้คือตอนแรกกำลังคิดอยู่ครับเป็นผลงานของคุณยาโยอิสมะหรือเปล่า
แต่ก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะว่าไม่มีป้ายอะไรบอกรู้แค่ว่ามีการซ่อมแซมเฮ้ยนี่ไงนี่เห็นไหมของจริงไม่ได้หลอกยาโยอิกุสมะHello. Do you have a reservation? No. Okay. อ่านแบบฝรั่งเศส Musée de l'Illusion แปลว่า Museum Illusion มิวเซียมภาพลวงตาเมืองลิว แต่เป็นไทยคือมันเป็นมิวเซียมที่รวบรวมแบบฟังก์ชันเกี่ยวกับภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คิดว่าน่าจะถ่ายรูปสวยดีใช่ภาพลวงตาหลอกกันเป็นอะไรอะนะครับเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เขาก็บอกว่า enjoy Enjoy เขาบอกถ่ายรูปได้ด้วยนี่ ถ่ายรูปได้แล้วก็มีประมาณ 70 ประมาณแล้วก็ค่าเข้าคนละ19 ใช่19 ยูโร แล้วสตาฟเขาอธิบายน่ารักมากดีมากอันนี้นิโคล่าเทสลาเวลาเราเดินฮะตาเขาจะหันตามเราเห็นปะเนี่ยอะไรเหรออ๋อแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นั่นน่ะสิ อ๋อ มันแค่เปลี่ยนมุม มันก็มุมกล้องก็ตัวเล็กตัวใหญ่ไหนลองสลับกันหน่อยแง่ผมจะเป็นตัวจิ๋วนี่ครับเวลายืนมองตรงเนี้ยมุมภาพกำแพงมันจะหลอกให้เราเหมือนอีกคนหนึ่งมันตัวจิ๋วแล้วก็อีกคนตัวใหญ่ นี่ไงรวมร่าง นี่ ว้าวโอ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย เฮ้ย มันคือกระจกสะท้อนทุกด้านนะฮะ มันก็เลยแบบอลังการ ลองถ่ายรูปดีกว่า อ๋อเนี้ยเวลาเดินแล้วเราจะมึน เราเดินแล้วเราจะแบบรู้สึกว่ามันจะแบบเตเซอ่ะเนี่ยเป็นปะเวียนหัว มันจะเวียนหัวต้องหลับตาเดินโอ้ยจะอ้วกแล้วเนี่ยมันหลอกโอ้โหแบบมึนเลยอ่ะแบบเดินแล้วแบบจะฟั่นตลอดเวลา คือแค่ฉากรอบๆเปลี่ยนนะฮะคือความสมองเรามันจะรับรู้อีกแบบหนึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็จะแบบมือแบบจะอ้วกมีห้องของเล่นนี่อันนี้สวยออกมาแล้วครับจะอ้วก ไม่ใช่คือมันไม่ได้อ้วกงั้นคือมันเห็นอุโมงค์หมุนป่ะที่เข้าไปแล้วมันแบบมันเวียนหัวมากคือถ้าคนเป็นแบบ motion sickness มากๆอ่ะต้องระวังนะครับนี่ขนาดปกติผมเล่นเกมผมไม่เป็นนะเข้าอันเมื่อกี้แบบต้องหลับตาเดินนะครับแต่มันเป็นภาพหลอกตานะใช่มันเขาเรียกว่าเป็นภาพหลวงตาเพราะว่าแกเนี่ยก็ทำวัดใช่ไหมเสร็จปุ๊บแกก็เทศนาหลังจากนั้นเนี่ยก็นั่นแหละ อันนี้ไม่หาอ่ะ ไม่หาแต่อยากเล่นนะปล่อยไปโอเคฮะเดินไปหน้าสถานีกันจริงๆสถานีรถไฟที่เร็วนะครับข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามันคือสถานีปารีสมือสองนะเพราะว่าหมายความว่าเขาลื้อตรงของปารีสมาประกอบใหม่ที่นี่แทนใช่พวกข้างหน้าไม่น่าจะเป็นอุปกรณ์น่าจะเป็นฟิลแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหน้ากากเหรอข้างหน้าที่เขาปิดอยู่อ่ะนี่คือหน้าสถานีนะฮะแล้วก็นี่ครับตรงประติมากรรมเหลืองๆเนี่ยก็บางทีคนก็เดินมาถ่ายรูปกันจริงๆไม่ได้เป็นบุคคลสำคัญอะไรนะฮะแต่ว่าแค่มันสวยดีประติมากรรมที่เด่นมาแต่ไกลนี่คือรูปปั้นของผู้หญิงที่มีชื่อว่าโรมี่นะครับรูปปั้นนี้ถูกนำมาติดตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะลักษณะเป็นประติมากรรมครึ่งตัวครับสีเหลืองสดสวยงามออกแบบโดยศิลปินชาวฝรั่งเศสนะครับซาเวียเวยงถ้าถามว่าโรมี่คือใครนะครับความจริงคือเธอไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะครับ
แต่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของนักเดินทางฮะเพราะว่ารูปปั้นนี้ครับหันหน้าไปทางสถานีรถไฟลิวฟรองเดิร์สนั่นเองนะและเหมือนคอยต้อนรับทุกคนที่เดินทางมาถึงเมืองนี้ครับแล้วก็เป็นเหมือนกับหน้าแรกของลิวนั่นแหละที่บอกว่ายินดีต้อนรับนั่นเองครับอันนี้คือโรมี่นะครับเนี่ยซาเวียก็เป็นผลงานออกแบบนะครับชื่อโรมี่ตอนนี้ฮะมาถึงแกรนด์เพลสนะครับตรงนี้ก็เราเคยมาแล้วแหละเมื่อคืนก่อนแต่วันนี้มาดูตอนกลางวันกันบ้างว่าโอ้บรรยากาศสวยงามนะครับผมนี่ตึกนี้สวยมากทุกคนมีเพลงคริสต์มาสแล้วนี่เราจะเข้าไปที่ลาวิเอบูสนะครับเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบตลาดหลักทรัพย์เก่าแต่ว่าหลายคนอ่ะอาจจะเห็นว่าแบบมันเป็นตึกเดียวใหญ่ๆใช่ไหมแต่เขาบอกจริงๆมันคืออาคาร24หลังเขาสร้างมาให้มันติดกันพอดีเป๊ะ อ๋อเหรอ ใช่แล้วเหมือนลงทุนโดยพ่อค้านะครับเขาแบบเหมือนลงขันกันนะสร้างขึ้นมาแต่เนี้ยเรากำลังงงว่ามันคือตึกไหนกันแน่เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเดี๋ยวลองเซิร์ชดูก่อนตรงนี้คืออีกหนึ่งจัตุรัสสำคัญของเมืองลิวนะครับมีชื่อว่ากรองปลาสครับจัตุรัสนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคกลางแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ตลาดหลักของเมืองเลยปัจจุบันตรงกลางของจัตุรัสนะครับจะมีเสาแห่งเทพธิดาครับตั้งอยู่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในปี 1792ตอนที่ชาวเมืองลิวนะครับช่วยกันต้านกองทัพออสเตรียครับจนกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของเมืองเลยนะและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับชื่อเต็มของจัตุรัสนี้ก็คือ Place du Cher-Néran de Gaulle เขาตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับชาวเดอโกนั่นเองนะอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสซึ่งบ้านเกิดเนี่ยก็อยู่ที่เมืองลิวนี่เองนะและจริงๆแล้วเนี่ยครับสมัยก่อนจัตุรัสกองปลาสเนี่ยใหญ่กว่านี้เยอะครับจนกระทั่งศตวรรษที่ 17 มีการสร้างอาคารตลาดหลักทรัพย์ที่มีชื่อว่า La Ville Bleueซึ่งทำให้ตัวจัตุรัสเนี่ยนะครับถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือกองปลาสและก็เปอร์ติสปลาสนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเรียกว่า Place du Théâtre นะครับซึ่งถ้าพูดถึงอาคาร La Ville Bleue เนี่ยนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยนะเพราะว่าสถาปัตยกรรมสวยมากครับสไตล์เฟลมิชแบบดั้งเดิมและพอเดินผ่านเนี่ยโอ้โหแบบต้องหยุดถ่ายรูปจริงๆอ่ะเขาบอกว่าในนี้คือตลาดแบบหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เห็นตอนนี้คือขายแต่โปสเตอร์มีหนังสืออยู่ อันนี้มีหนังสือตรงนู้นแต่โปสเตอร์น่ารักนะเป็นแบบโปสเตอร์สไตล์แบบเรโทรนิดนึงก็คือแบบบางคนอยากเอาไปแปะห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาถึงแล้วครับนี่คือโบสถ์นอตเทอร์ดัมอะไรนะเดอแทรอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ เดลาเทเล นอตเทอร์ดัมเดอแทรคือเขาบอกว่ามีฉายาว่าเป็นแบบเหมือนโบสถ์แฟรงเกนสไตน์หลายๆอย่างอ่ะมันเหมือนมันถูกสร้างใช่ไหมแล้วก็โดนหยุดแล้วก็เพิ่งกลับมาสร้างใหม่แบบหลังเวลาผ่านไปโอ้โหเป็นแบบนานมากฮะแล้วก็มาสร้างอีกรอบหนึ่งแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความแบบไม่เข้ากับข้างหลังเพราะข้างหลังมันเป็นโกธิกใช่ป่ะอันนี้มันดูเหมือนจะกึ่งโมเดิร์นมันจะมีความโมเดิร์นแล้วก็คนก็จะงงๆว่าเอ้ยอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้เดินมาแล้วโบสถ์ยัง โบสถ์ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมองจริงแต่นี่ก็คือโบสถ์แหละเนี่ยฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนี่คือโบสถ์แฟรงเกนสไตน์นี่ฉายาเขาที่เราเห็นอยู่นี่ครับคืออาสนวิหารนอตเทอร์ดัมลาเทลนะครับผมก็ถือว่าเป็นศาสนสถานที่สำคัญที่สุดของเมืองลิวเลยนะวิหารแห่งนี้ครับเริ่มต้นสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1856 เพื่อใช้เป็นสถานที่ประดิษฐานรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่มารีครับแต่ระหว่างการก่อสร้างครับก็เจอปัญหาเยอะมากทั้งเงินไม่พอทั้งผลกระทบจากสงครามทำให้การก่อสร้างเนี่ยล่าช้าไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายครับเพิ่งสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี 1999 ครับพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยฮะเราก็จะเห็นว่าตัววิหารนะครับมีความผสมผสานระหว่างสไตล์นีโอโกธิกนะครับกับสถาปัตยกรรมแบบสมัยใหม่ทำให้ดูโดดเด่นไม่เหมือนกับวิหารอื่นในฝรั่งเศสนะส่วนด้านในที่ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยและสง่างามมากครับเต็มไปด้วยกระจกสีเล่าเรื่องต่างๆในพระคัมภีร์โดยในช่วงศตวรรษที่ 13 นะครับมีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่าด้วยความที่ว่าพระแม่มารีของที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับสามารถประทานพรและเกิดปาฏิหาริย์มากมายผู้คนจากทั่วทวีปยุโรปครับก็เลยเดินทางมาขอพรกันครับจนต้องทำระแนงรั้วมาปกป้องรูปปั้นเอาไว้นะและจากระแนงรั้วนี้เองครับทำให้พระแม่มารีของที่นี่ได้รับชื่อว่าพระแม่แห่งเทรลครับซึ่งคำว่าเทรลเนี่ยแปลว่าระแนงฮะแล้วก็กลายเป็นที่มาของชื่อวิหารในทุกวันนี้นั่นเองเขาบอกว่าเวลามาให้เดินไปดูด้านข้างก่อนมันจะเห็นความย้อนแย้งของโบสถ์นะนี่คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันไหนครับ อันนี้ชื่อหนูกากอยเหรอ อันนี้คือกากอยไม่รู้ก็น่าจะเป็นกากอย
นี่ฮะข้างหลังเป็นแบบหนึ่งแต่ข้างหน้าโบสถ์ฮะพังมากไซเบอร์พังประหลาดทุกคนฮะนี่คือประตูตรงกลางดูดิโหไม่เหมือนที่อื่นเลย แบบใหม่ แบบใหม่แบบซับ ตู้กระจกอะ ดูเป็นแบบเหมือนแกลเลอรี่ศิลปะมากกว่าเนี่ยด้านหลังพอแสงมันเข้าครับมันมีเงาขึ้นมาแล้วเขาใส่งานศิลปะไว้ข้างในจริงด้วยแล้วคนข้างในก็ค่อนข้างเสียงดังนะครับเหมือนไม่ได้แบบว่าเงียบเหมือนโบสถ์อื่นๆเขาก็เดินคุยกันปกติเท่าที่ดูมาเนี่ยโบสถ์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี1200อ่ะคือโหแบบเก่ามากแต่ว่าของเก่าเนี่ยครับเก่าแก่เกือบจะ1,000 ปีแต่ไม่ถึง1,000หรอกประมาณ700นะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการสร้างแล้วก็หยุดนานมากหยุดเป็น100 ปีอ่ะแล้วก็สุดท้ายครับเขาจะมาสร้างต่อเปลี่ยนดีไซน์คือจริงๆโบสถ์มันมีการต่อเติมเรื่อยๆครับแต่ว่าตัวสุดท้ายคือดีไซน์ที่เขาให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อกี้มันคือแบบอันที่เป็นออริจินอลดีไซน์คือแบบโอ้โหอลังการเลยแต่สุดท้ายก็บอกว่าเป็น reasoning เกี่ยวกับ financial ก็คือเงินนั่นแหละเงินไม่พอเงินไม่ถึงหรืออะไรก็ไม่รู้สุดท้ายเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ครับลดขนาดความสูงทุกอย่างลงข้างหน้าเปลี่ยนเป็นสไตล์อย่างที่เราเห็นเฉยจากสไตล์แบบโกธิกแบบนึกออกปะ โมเดิร์นเลย เปลี่ยนแล้วก็เสร็จจริงๆเนี่ยครับโบสถ์เนี่ยที่สร้างเสร็จเนี่ย1999สร้างเสร็จนะครับแล้วก็นั่นแหละก็เลยแปลกดีฮะไม่เหมือนที่อื่นเปลี่ยนไปเยอะเลยนะออกมาแล้วจริงๆตรงนี้มันคือย่านเมืองเก่านะครับวิวริวนะครับก็คือเป็นย่านที่แบบบ้านสไตล์เก่าแก่เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปทั้งซอยตรงนี้จะเป็นอย่างนั้นหมดอาจจะหาร้านนั่งไหมไปดูกัน สำหรับผมนะครับย่านเมืองเก่าริวนี่ถือว่าเป็นโซนที่บรรยากาศดีมากครับที่นี่เขาจะเรียกกันว่าเวิร์ลิวนะเป็นเหมือนกับศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ของเมืองเลยนะครับอาคารบ้านเรือนต่างๆในย่านนี้ถูกอนุรักษ์เอาไว้อย่างยอดเยี่ยมนะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีอาคารก่อนศตวรรษที่ 19 เหลืออยู่เยอะมากที่สุดในริวแล้วนะรวมถึงถนนหลายสายนะครับก็ยังเป็นถนนปูหินกรวดแบบเดียวกับที่ใช้ในสมัยก่อนฮะทำให้ย่านนี้ครับมีเสน่ห์แบบคลาสสิกมากๆโดยจุดที่ทำให้สถาปัตยกรรมของเวอร์ลิวดูโดดเด่นก็คือการผสมผสานสไตล์เฟลมิชเข้าไปฮะซึ่งเป็นอิทธิพลที่ได้มาจากฝั่งเบลเยียมอย่างที่บอกไปนั่นแหละส่วนตัวอย่างของสถาปัตยกรรมที่เห็นชัดที่สุดนะครับก็คงต้องเป็นอาคารตลาดหลักทรัพย์เก่าที่เราไปก่อนหน้านี้นั่นเองเดี๋ยวนี้ น่ารักจัง ใช่นี่มันจะเป็นบ้านแบบสไตล์แบบนี้เขาบอกว่าถ้าย่านนั้นเป็นเมืองเก่าจริงไหมในยุโรปเนี่ยวิธีดูนะฮะ ก็คือ ดูพื้นนี่เพราะว่ามันจะเป็นพื้นหินพวกตามโอทาวของยุโรปอ่ะเหมือนเป็นพื้นหินหมดเข็นกระเป๋ายากๆอ่ะ ไม่ได้ปูใหม่ใช่ไหมเห็น ก็มีทั้งปูใหม่บางที่ก็ปูใหม่แต่ว่าถ้าความคลาสสิกมันต้องเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยก่อนเดินแล้วก็ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเนี่ยอยากกินใช่ไหมเพราะว่าเราดูเขาทำ เพราะว่าดูเขาทำแล้วก็คนรีวิวต้อง 2,800 อ่ะงั้นไปซื้อเลยได้มาแล้วนะครับไม่รู้ต้องเรียกว่าขนมประเภทไหนดี ข้างในเป็นแบบครีมฟูๆหน่อยเบาๆก็มีอะไรไม่รู้เล็กๆข้างใน ก็คือโดนัทก้อน ไม่ใช่โดนนะชิมอุ้ยกัดเบาๆแตก ไอศครีมเหรอ มัน
ไม่ใช่ไอศครีมมันเป็นเหมือนแบบเป็นครีมฟิลเกิดจะเป็นเมอแรงแต่ว่ามันไม่แข็งแบบเมอแรงเป็นแบบน้ำตาลเป็นเมอแรง ชอบหวานๆแต่ว่าไม่ค่อยชอบที่มันเป็น มันเป็นเมอแรงมันเป็นเมอแรง ไม่ค่อยกินอะไรที่มันเป็นครีมเยอะขนาดนี้ชอบอะไรที่มันมีเท็กเจอร์ให้กัดมากกว่า ก็คือเมอแรง ข้างในเป็นเมอแรงแล้วข้างนอกแบบเคลือบเป็นครีม เมอแรงกุจิหรือว่าเมอแรงดวง หรือว่าเมอแรงถาบฮะเป็นอะไร เมอแรง อ๋อเมอแรง แมลง เมอแรงตัวนั้น เมอแรง ตัวนี้ มีเยอะมากมาย บ้าบอนี่ถนนเส้นนี้ถ้าตึกจะเป็นเก่าๆฮะแล้วเมื่อกี้เอิญบอกว่าร้านน่ากินเยอะแยะนะครับ แต่ แต่อยากกินอาหารไทย ซึ่งมันมีร้านตรงอยู่คนนี้ลาเทเบิลดูสยามลาเทเบิลดูสยามไม่รู้เป็นไงฮะแต่ว่าลองดูสักหน่อยนี่ข้าวผัดไก่นะครับ ข้าวผัดไก่ ผัดขี้เมาสูตรฝรั่งเศสเหมือนกันซิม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 ได้ไหม เปรี้ยว ก็ใส่มะนาวแล้วผัดขี้เมาล่ะเขาใช้เส้นอะไรเหมือนเส้นผัดไทยเลยอะเส้นจันทร์ปะ เส้นจันทร์หวานเป็นแบบที่เมาเนื้อที่หวานความเผ็ดได้จากกะเพรานิดหน่อยใจตอนนี้ก็คืออยากได้น้ำปลากับพริกป่นมานี่คือโบสถ์นอตเทอร์ดัมอีกฝั่งหนึ่งของประตูฮะเห็นไหมมันคนละเรื่องกับไอ้ข้างหน้าเลยอะเพราะว่ามันสร้างคนละรอบนะครับตอนนี้เราเดินมาร้านไหนนะอ๋อนี่ใช่เขาบอกว่าอันนี้เป็นระดับตำนานของที่นี่แต่ดูแถวแล้วเหมือนจะมีหน้าร้านไม่แน่ใจเดินไปดูใกล้ๆก่อน MEERT นะครับอ่านว่าแม่เหรอไปนี่อ๋อมันมีแบบว่าช้อปปิ้งเลยไม่ต้องไปแบบนั่งต่อคิวก็ได้ฮะร้านใหญ่มาก กินวานิลลาก่อนละกัน ตัวที่เป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่นะคะเราซื้อมา3รสก็คือเป็นวานิลลาแล้วก็เป็นคาราเมลพิกเกน ครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นพิทาชิโอ โอเค กินวานิลลาก่อนซิกเนเจอร์มันไม่เหมือนสตรูวาฟเฟิลนะมันเป็นแบบว่ากลมๆแบนๆยาว มันจะให้มาเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นแผ่น ๆคือที่ซองเขาจะเขียนนะคะว่าเป็นรสอะไร ๆใช่ มันไม่กรอบนะ เป็นวอฟเฟิลนิ่ม Hello, where are you from? ๆThailand Oh, welcome. So, do you like the gaufre? yeah yes You do. Enjoy your visit. thank you Thailand is a great country. Isn't have you been there before oh yeah in Bangkok Yeah. please come again Yeah. Thank you. thank you have a nice day bye bye เอามาทักทายน่ารัก วาฟเฟิลมันจะเป็นแบนๆแล้วก็ไส้มันจะเป็นวานิลลาแล้วก็มีวานิลลาบีนอยู่ข้างในหอมมาก เฮ้ยรู้เรื่องว่าเป็นวานิลลาบีน ก็มันมีเม็ดๆด้วยเนี่ย เออว่ะ เคี้ยวเข้าไปแล้วรู้สึกแล้วก็มันจะเป็นไส้แบบครีมๆนะตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบว่าใสๆแบบคาราเมลวานิลลาแต่ว่าไม่ใช่มันจะเป็นแบบเล่น อร่อย ๆอร่อยหอม แปลกดี หอมทั้งตัววาฟเฟิลแล้วก็ไส้เลย อร่อย คือตะเกียบเนี้ยคุณป้าเข้ามาคุยด้วยใช่ป่ะว่ามาจากไหนที่ทุกคนได้ยินนะคือประเด็นอะเมืองแถวเนี้ยเราไม่เจอคนเอเชียจริงๆนะแบบน้อยมาก ไม่เจอเลย น้อยแบบถ้าเป็นร้านอาหารที่เป็นแบบว่าร้านอาหารเอเชียอาจจะเจอพนักงาน แต่คนเดินถนนทั่วไปไม่มีเลยนะฮะก็เลยมีแค่เราเนี่ยแหละตอนเนี้ยที่เป็นคนเอเชียอยู่2คนเขาก็เลยมาทักมั้งไม่แน่ใจอาจจะเขาไม่ค่อยเห็นข้างเป็นอะไรเขาเป็นอะไรของเขา อันเลิศ เขาคือเกินเขาให้หมามาเล่นด้วยน่ารักthank you เขากำลังนึกสำนึกเสียใจอยู่นะ ทุกคนคือจะบอกว่าไอ้ที่กินไปเนี่ยมันอร่อยทั้ง
สอง ใช่ ทั้งรสวานิลลาแล้วก็คาราเมลพีแค คาราเมลอร่อยกว่ากินแล้ว ใช่คาราเมลจะแบบเบสิกกว่าหอมคาราเมลก็เมื่อกี้ตอนแรกมองแล้วแหละว่ามันมีแพ็คแบบ6ชิ้นก็คิดในใจว่าชิ้นไม่ทำ3ชิ้นเดี๋ยวคิดไม่หมด สรุปอร่อยอะ เหลือ แล้วก็ เคี่ยวอีกอันเดียว แล้วก็ลังสำนึกผิดว่า เอ๊ะ ไม่น่าซื้อมาน้อยเลย แล้วมันไกลด้วยกลับไปซื้ออะแล้วแถวก็คนเยอะ ดี๋วยาว นั่นแหละ ไปฮะ แล้วเราก็มาถึงนี่นะครับปอร์ตเดอปารีถ้าออกเสียงแบบฝรั่งเศสก็ วอร์เดอร์พาคิว ประมาณนั้นแหละ คือเนี่ยคือประตูชัยแหละของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับ ตอนที่สามารถยึดเมืองลิวจากสเปนได้สำเร็จนะก็เมืองลิวก็เคยอยู่ภายใต้ การปกครอง ใช่ของสเปนมาก่อนนะ ส่วนใหญ่เวลาฝั่งยุโรปอะเขาชนะอะไรนู่นนั่นนี่เขาก็จะสร้างประตูชัยอะเป็นการแสดงแบบแสนยานุภาพว่าเฮ้ยเนี่ยฉัน ชนะมานะจ๊ะ ใช่เนี่ยแหละ นี่แล้วก็ประตูอยู่วี่ ในฝรั่งเศสนะครับหลายเมืองเนี่ยมีประตูเมืองหรือว่าซุ้มประตูที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองนะฮะซึ่งที่เมืองลิวเองเนี่ยก็มีเหมือนกันชื่อว่า Porte de Paris นะครับประตูเมืองนี้สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 17 นะเพื่อฉลองชัยชนะของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ที่สามารถยึดเมืองลิวได้สำเร็จ บนตัวประตูเนี่ยนะครับจะมีการแกะสลักเทพเจ้าลวดลายต่างๆสื่อถึงความยิ่งใหญ่ของหลุยส์ที่ 14 นะฮะแล้วก็ซุ้มประตูนี้ครับสร้างขึ้นมาแทนประตูเดิมฮะที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองตั้งแต่ยุคกลางนะครับจนมาถึงปี 1858 พอกำแพงเมืองเนี่ยถูกทุบทิ้งไปครับพื้นที่รอบๆประตูเนี่ยก็ถูกปรับให้กลายเป็นลานวงกลมอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะและด้วยความสำคัญของทางประวัติศาสตร์นี่แหละครับตอนนี้ปอร์ตเดอปารีครับถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วครับและแน่นอนนะครับว่าด้านข้างก็มีสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับนั่นคือหอระฆังนั่นเองนะฮะที่มีชื่อว่าเบฟฟัวเดอริลนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าโด่งดังมากนะครับเพราะว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกนะครับในกลุ่มหอระฆังแห่งเบลเยียมและฝรั่งเศสด้วยนั่นเองซึ่งอันเนี้ยเราสามารถขึ้นไปได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นนะฮะก็เลยแวะถ่ายข้างหน้าเฉยๆนั่นเองเราจะเดินผ่านใต้ประตูชัยเหมือนเขาก็สร้างเป็นเหมือนวงเวียนอยู่ตรงกลางอะเนาะให้รถมาหมุนไงให้รถมากลับวนโอ้ยมีน้ำด้วยเหรอไม่มีเป็นสวนแต่ว่าสร้างขึ้นมาสูงนะฮะเป็นทางลงไปข้างใต้ คือตอนเราหาข้อมูลใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นหอระฆังศาลากลางที่สูงที่สุดในยุโรปใช่ป่ะเราก็เลยไปหาข้อมูลเฮ้ยแล้วหอระฆังที่สูงที่สุดในยุโรปเนี่ยมันคือที่นี่จริงไหมปรากฏว่าหลายแหล่งเขาบอกว่าไม่ใช่นะฮะมันมีที่อื่นสูงกว่าแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ายังไงดีคือเราถามเขาว่ามันไปขึ้นตรงไหนใช่ไหมเขาเดินนำเลยพาไปเลยใจดีเกินคือจริงๆชี้ก็จบแล้วนะฮะแต่ว่าแถวยาวคือที่เนี่ยเป็นยูเนสโกนะครับ100 ขั้นแรกต้องเดินอีกที่เหลือขึ้นลิฟต์สรุปเปลี่ยนใจไม่ขึ้นนะครับคิวยาวแล้วก็จริงๆตั๋วมันซื้อล่วงหน้าได้ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเรารอแล้วเราจะได้ขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนหอคอยมันค่อนข้างแคบคือเดิน100 ขั้นเนี่ยบันไดก็รู้สึกว่าน่าจะวนๆแหละถูกปะพอวนเสร็จเนี่ยน่าจะเป็นลิฟต์ซึ่งลิฟต์ก็จะจำกัดจำนวนคนอีกแล้วคนอยู่ข้างบนไม่รู้อยู่นานแค่ไหนนะก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเราคงยังไม่ขึ้นแล้วกันเดี๋ยวไว้ว่ากัน พี่เสียใจ เขาอุตส่าห์นำทางมา โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปย่านสุดท้ายแล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นย่านแบบเป็นฟีลแบบอุตสาหกรรมแบบพวกทอผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามาเปลี่ยนใหม่เป็นคอมมูนิตี้เป็นจุดสุดท้ายของริวที่เราจะไปกันฮะเดี๋ยวกลับไปเอารถก่อนไปตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมครับชื่อดังของเมืองลิวครับที่นี่คือเมซงโฟลีวาเซมนะครับเดิมทีสถานที่แห่งนี้ครับเป็นโรงงานทอผ้าสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แล้วนะครับก่อนจะถูกปรับปรุงใหม่ครับครั้งใหญ่ในปี 2004 เพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับลิวเนี่ยถูกเลือกให้เป็นเมืองหลวงวัฒนธรรมแห่งยุโรปครับและตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาครับที่นี่ก็ถูกใช้จัดกิจกรรมต่างๆเยอะมากทั้งการแสดงคอนเสิร์ตนิทรรศการไปจนถึงเวิร์กช็อปศิลปะนอกจากนี้ครับเมซงโฟลีวาเซมเนี่ยนะครับยังเป็นที่รู้จักในระดับภูมิภาคว่าเป็นศูนย์กลางที่สนับสนุนศิลปิน
และเป็นพื้นที่ให้เกิดงานสร้างสรรค์ใหม่ๆครับใครที่เป็นสายศิลปะมาที่นี่ถูกใจแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็คือจะเป็น exhibition ที่เด็กๆมาทำเอาไว้ก็คือที่เนี่ยเขาจะโคกับUNICEF ด้วยที่นี่มันถึงแบบ exhibition นี้นะก็คือให้เด็กๆมาทำแบบพวกงานทั้งหมดเลย โอเคก็คือตรงนี้มันคือฟิลแบบศูนย์วัฒนธรรมหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่อันข้างๆเหมือนปิดแต่อันนี้เปิดอันนี้เราก็สามารถดูได้แล้วเขาเจ้าหน้าที่เขาก็มายืนอธิบายน่ารักดีคือพอมาจริงแล้วไม่รู้ว่าวันนี้มันไม่มีอะไรหรือว่ามันอาจจะเป็นรอบ exhibition หรือเปล่าอาจจะต้องเช็คมาก่อนบนเว็บไซต์ว่าช่วงนี้มี exhibition อะไรอยู่แต่ว่าเงียบมากนะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็อันนี้ไม่รู้ครับผมยังไม่เคยมาแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรก็โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นรถนะครับเราจะย้ายเมืองเรียบร้อยนะครับเราออกมาจากเมืองลิลแล้วนะครับนี่ก็เป็นเมืองทางเหนือของฝรั่งเศสผมว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเมืองนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เมืองที่คนแบบฝั่งบ้านเราเขาไปเที่ยวกันใช่ไหมแต่จริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าพิเศษครับเป็นฝรั่งเศสที่มีกลิ่นอายแบบเบลเยียมเพราะว่าตอนนี้มันอยู่เหนือใช่ไหมครับแล้วมันก็รับอิทธิพลมาเยอะทั้งสถาปัตยกรรมรูปแบบการใช้ชีวิตนะครับเครื่องดื่มเขายังดื่มเบียร์กันเลยทุกคนและสำหรับคืนนี้ครับเราจะออกจากเมืองลิวนะครับย้ายมานอนกันที่รูองนะครับซึ่งในวันต่อมาเราจะพานะครับทุกคนนะครับไปเที่ยวในเมืองแล้วมาดูกันนะครับว่าเมืองสวยๆที่เราเห็นนี้มันมีความดาร์กอะไรซ่อนอยู่บ้างและวันนี้นะครับเราจะไปยังเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสครับที่มีชื่อว่ารูอองนะครับหลังจากที่ได้ลองหาข้อมูลดูต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเมืองของฝรั่งเศสนะครับที่มีเรื่องราวน่าสนใจอยู่หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในฝรั่งเศสสงคราม100 ปีและที่สำคัญนะครับที่นี่เป็นต้นกำเนิดของความเกี่ยวข้องกับชาวไวกิ้งด้วยโอเคครับนะครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับจากประเทศฝรั่งเศสเราอยู่ที่เมืองรูองครับรูอองเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในเมืองที่สวยงามแต่ว่าเบื้องหลังมีประวัติศาสตร์ที่ดาร์กแบบเบอร์ต้นๆของฝรั่งเศสเหมือนกันนะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวในเมืองนี้กันลืมบอกนะครับวันนี้เรานอนกันที่เมอร์เคียวนะครับเมอร์เคียวรูอองซึ่งอยู่ติดกับโบสถ์ใช่อยู่ติดกลางเมืองทุกอย่างแบบคือออกมาปุ๊บเที่ยวเลยแต่ตอนรถเข้าอันนี้นิดนึงนะจะยากนิดนึงซับซ้อนหน่อยนี่อยู่อย่างเงี้ยมีเสียงโบสถ์ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตอนนี้เราอยู่ที่เมืองรูองนะครับหรือว่าเมืองหลวงของแคว้นนอร์บังดีของฝรั่งเศสถ้าพูดถึงแคว้นนี้หลายคนจะนึกถึงเหตุการณ์ที่ชายหาดวันดีเดย์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แต่มันมีอีกแฟกต์นึงที่น่าสนใจครับคือทุกคนรู้ไหมครับว่านอร์บังดีจริงๆแล้วเนี่ยครับมาจากคำว่านอร์แมนนะครับหรือว่านอร์สแมนนะซึ่งแปลตรงตัวเลยนะครับก็คือคนจากทางเหนือหรือว่าชาวไวกิ้งนั่นเองนะใช่ครับแคว้นนอร์บังดีและเมืองรูฮองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับชาวไวกิ้งโดยตรงเลยฮะแล้วชาวไวกิ้งเนี่ยมามีส่วนเกี่ยวข้องกับที่นี่ได้ยังไงใช่ไหมครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปครับในช่วงศตวรรษที่8ครับช่วงนั้นเนี่ยชาวไวกิ้งเนี่ยออกปล้นสะดมตามเมืองชายฝั่งในยุโรปครับและหนึ่งในนั้นคือดินแดนของฝรั่งเศสหรือว่าอาณาจักรแฟรงก์ในสมัยนั้นเองนะเวลาผ่านไปครับจนถึงปี911ครับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่3ของฝรั่งเศสเนี่ยตัดสินใจทำข้อตกลงกับชาวไวกิ้งครับโดยยกดินแดนแถวรูอองแล้วก็ปากแม่น้ำแซนเนี่ยให้กับกลุ่มไวกิ้งซึ่งนำโดยโรโรแลกกับการให้โรโรเนี่ยนะครับช่วยป้องกันดินแดนจากไวกิ้งกลุ่มอื่นๆนะครับซึ่งโรโรเองนะครับเป็นผู้นำไวกิ้งที่เก่งมากๆครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นผู้ปกครองคนแรกของนอร์มังดีครับทำให้รูอองเนี่ยนะครับกลายเป็นศูนย์กลางของแคว้นนี้มาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะโดยในยุคกลางนะครับเมืองรูอองเนี่ยนะครับยังเป็นแหล่งการค้าสำคัญด้วยโดยเฉพาะการผลิตผ้าขนสัตว์และยังเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ครับอย่างการประหารชีวิตของโจนออฟอาร์คนะครับวีรสตรีคนดังของฝรั่งเศสบอกเลยว่าเรื่องเล่าของเธอน่าสนใจมากครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะโอเคตอนนี้เราอยู่ถนนชื่อว่ารูเซงโรแมงนะครับคือความเด่นของที่เนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าบ้านสไตล์ฮาร์ดทิมเบอร์ฮาร์ดทิมเบอร์หลายคนน่าจะเห็นเนาะในเวลาที่เราไปแบบพวกเมืองที่ชื่อกอมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีบ้านสไตล์นี้เยอะนี่บ้านมันจะบิดเบี้ยวๆเนี่ยคือมันจะเป็นบ้านอย่างงี้ทั้งเส้นนะฮะรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องสร้างให้มันยื่นออกมาเบี้ยวๆอย่างนี้ทำไมเขาบอกว่าเหตุผลคือสมัยก่อนมันเป็นเรื่องภาษีที่ดินคือข้างล่างเนี่ยเขาจะใช้สร้างเป็นแบบหินแข็งแรงใช่ป่ะจากข้างบนมันจะเป็นไม้เขาว่าภาษีที่ดินเขาคิดตามจำนวนพื้นที่ชั้นล่างเขาก็เลยแบบมาสร้างข้างบนแล้วก็หลายคนอาจจะงงว่าแล้วเวลามาเดินเนี่ยมันจะมีร่องเห็นปะทุกคนจะงงให้มันมีร่องตามพื้นด้วยนี่คืออะไรอันนี้ผมไปหาอ่านมานะไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนแต่แบบเรื่องมันน่าสนใจมากเขาบอกว่าร่องเนี้ยมันเป็นร่องระบายน้ำเวลามันมีฝนตกใช่ป่ะใช่คือให้น้ำมันไหลไปตามนี้ใช่ไหม
สมัยยุคกลางอาจจะไม่มีท่อแบบนี้ แต่ประเด็นเลยคือเขาบอกว่าตรงเมื่อก่อนนะคนสมัยก่อนเวลาเขาทิ้งพวกอุจจาระหรือว่าเขาจะ สิ่งปฏิกูล เขาจะโยนมาลงตรงนี้ ใช่แล้วให้น้ำฝนนะช้าล้างไป ไม่รู้นะอันนี้อ่านมาแล้วดูดิบางหลังเห็นปะมันยื่นออกมาเยอะมากแบบเนี่ยยิ่งชั้นสูงยิ่งยื่นออกมาเยอะนะฮะข้างหน้าผมนี่คือโบสถ์เซนต์มาร์คโลนะครับคือคนส่วนใหญ่จะเดินผ่านที่นี่ไปเฉยเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่ไปแบบพวกนอตเทอร์ดามอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ไหมแต่จริงๆที่นี่เขาบอกว่าสวยมากนะครับมันเป็นแบบสถาปัตยกรรมที่เขาออกแบบแหลมๆนี่เหมือนเพลิงเขาใช้คำว่าเหมือนเพลิงนะเหมือนไฟเผาซึ่งเข้ากับเมืองนี้นะฮะดูดิสวยมากแต่ได้เห็นนะครับว่าโบสถ์นี้ก็ออกแบบมาสำหรับคนเป็นเพราะว่าทุกคนก็จะมาที่โบสถ์ใช่ไหมครับเพื่อสวดภาวนาแต่ในช่วงที่มีกระโรคระบาดนะครับ Black Death เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าลานตรงโบสถ์เนี่ยครับไม่สามารถเก็บศพได้พอครับจึงต้องมีการสร้างพื้นที่ด้านหลังขึ้นไปอีกที่เรากำลังจะไปและพื้นที่ด้านหลังนั้นเป็นพื้นที่สำหรับคนตายครับอะไรเรามาเจอมีอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดตอนแรกนึกว่าเป็นพาเลทไม่ใช่เป็นเปิดหมวกแต่เปิดหมดเต็มวงมากอ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคุณปู่คุณย่าที่เล่นกันนะฮะก็แบบเป็นแบบผู้สูงอายุแหละแต่เล่นดีมากนี่ใหม่แล้วใหม่เพลงแล้วแล้วนะครับที่นี่คือแอดแซงมาครูนะครับจากอดีตเมื่อก่อนเป็นอารมณ์ก็คือสุสานแหละแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนศิลปะแล้วก็ปัจจุบันก็มาเป็นแบบเหมือนเป็นฟิลแบบอาร์ตที่ให้คนมาดูงานได้แล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะเดี๋ยวเข้าไปดูและตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับคือสุสานและที่เก็บกระดูกที่มีอายุกว่า600ปีนะครับเราอยู่กันที่แอดแซงมาคลูนะครับจุดเริ่มต้นของสถานที่นี้ครับคือต้องย้อนกลับไปก่อนนะในศตวรรษที่14ช่วงนั้นเนี่ยยุโรปกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักหลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งครับซึ่งดังมากๆอยู่แล้วนั่นคือการโรคครับที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากเมืองรูฮองเองเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นกันสุสานเดิมนะครับเริ่มไม่เพียงพอเขาก็เลยต้องสร้างสุสานแห่งนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมแต่พอเวลาผ่านไปถึงศตวรรษที่16นะครับสุสานเนี่ยก็กลับมาแออัดอีกครั้งนึงครับคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องสร้างอาคารระเบียงขึ้นมาครับเพื่อใช้พื้นที่ใต้หลังคาเป็นที่เก็บกระดูกเพิ่มครับระเบียงที่เห็นนะครับถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตนะครับเสาต่างๆเนี่ยจะมีภาพแกะสลักนะครับดองมาคาร์ฟนะครับซึ่งเป็นงานศิลปะแบบยุคกลางที่สื่อถึงความตายเพื่อเตือนใจผู้คนนะครับว่าชีวิตนั้นเนี่ยไม่เที่ยงนะฮะและสิ่งหนึ่งที่ยังคงถูกพูดถึงอยู่ตลอดนั่นคือมัมมี่แมวครับเป็นร่างของแมวที่เหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้นะครับพบตอนมีการบูรณะอาคารนะครับส่วนที่ว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดนะครับบางคนเดาว่ามันอาจจะติดอยู่ในผนังมาตั้งแต่ตอนก่อสร้างก็ได้แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าเรื่องของเจ้าแมวตัวนี้เป็นยังไงจะบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นตอนกลางคืนดูน่ากลัวอยู่นะเพราะว่าต้นไม้ดูดิมันเหมือนมือคนดูดิมือคนเล็บยาวๆเล็บยาวๆเนี่ยแล้วรอบๆยังเป็นกระโหลกอีกอันนี้ก็เป็นรูปให้ดูว่าเนี่ยเห็นปะเขาขนศพขนร่างมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ฝังลงไปแล้วก็โครงกระดูกเก่าเนี่ยก็คือเอาไว้ใต้หลังคาซึ่งตอนนี้ยังมีไหมเขาบอกว่าไม่มีแล้วน่าจะนะข้อมูลเขาบอกว่าโครงกระดูกกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยย้ายออกไปหมดแล้วนะครับอยู่แบบที่ผนึกใต้หลังคาเราเห็นนั้นถูกย้ายไปตั้งแต่ปลายศตวรรษที่18แล้วแต่ที่อยู่ใต้เท้าเรายังมีอยู่ใช่ก็คือศพที่ฝังอยู่ในดินนะครับตรงลานกว้างๆเนี่ยที่มีต้นไม้เก้าอี้ให้นั่งเล่นนะฮะไม่ได้ถูกขุดออกไปนะครับเขาบอกว่ากระดูกที่เคยกองอยู่บนหลังคาถูกย้ายออกไปนอกเมือง200 กว่าปีก่อนเพราะมันเหม็นจนชาวบ้านเขาร้องเรียนกระดูกมันน่าจะไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหมีเพลงแล้วแบบ
จริงๆในซอยนะครับก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งด้วยเราก็จะเห็นเนี่ยมันมีพวกแบรนด์ต่างๆอยู่ตามถนนนะฮะไม่ได้มีแค่บ้านเก่าอย่างเดียวเอิญพัทขับอะไรแค่จะบอกว่าข้างหน้าเป็นคริสต์มาสมาร์เก็ต ใช่ คนเยอะเลย ว้าว นี่ อันนี้มันคือตลาดที่เขาบอกเลยไม่ใช่เขาบอกว่านี่เดินไปตอนเช้ามีตลาด ใช่แล้วก็อยู่หน้าโบสถ์อุ้ยโบสถ์สวยโบสถ์สวยเกินอลังเวอร์เดี๋ยวเราจะกลับมาโบสถ์นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือโบสถ์แคทิดอรูอองข้างหน้าเราคือนาฬิกาดาราศาสตร์โบราณนะครับ เดินออกจากวิหารไม่กี่นาทีครับเราจะเจอกับหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของเมืองรูอองครับนั่นคือนาฬิกาโบราณเลอโกรสออโลสนะครับซึ่งในภาษาไทยเนี่ยแปลตรงตัวเลยนะครับว่านาฬิกาใหญ่นั่นเองนะนาฬิกาแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ 14 และนับเป็นหนึ่งในกลไกนาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุดในฝรั่งเศสที่ทุกวันนี้ยังทำงานอยู่นะครับคือหน้าปัดของมันเนี่ยครับเป็นสไตล์เรเนซองส์ใช่ไหมและมีแค่เข็มเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับบอกเวลาเป็นชั่วโมงและตรงปลายเข็มเนี่ยจะเป็นรูปแกะนะครับซึ่งสื่อถึงความสำคัญด้านการค้าขนแกะในเมืองนี้ในสมัยก่อนเนี่ยนะและปัจจุบันนะครับมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าเข้าไปในนาฬิกาแล้วแต่เสน่ห์นาฬิกาเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเวลาเราไปเที่ยวเมืองต่างๆในยุโรปเนี่ยนะครับเรามักจะเห็นนาฬิกาสาธารณะที่หน้าตาเป็นแบบนี้อยู่ตามจัตุรัสเพราะมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของความเจริญและเทคโนโลยีในยุคกลางที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นเอง คือตอนแรกเขาสงสัยว่าไอ้ลูกกลมๆสีดำอะ กลาง ใช่ที่มันเป็นแบบเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีเงินกับทองครึ่งหนึ่งเนี่ย เซี่ยว มันบอกอะไรตอนแรกผมก็คิดแหละว่ามันเป็นข้างครึ่งข้ามแรมหรือเปล่า แต่ก็ไปเซิร์ชดูก็ใช่ ๆก็ใช่ นะฮะเขาบอกข้างขึ้นข้างแรมเพราะเมื่อคืนพระจันทร์ ก็ เท่านี้เลย ใช่ ใช่เขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยคือด้วยความที่นี่เป็นเมืองท่าเนี่ยฮะเขาต้องดูข้างขึ้นข้ามแรมเวลาแบบว่า เรือ ออกเรือมันจะได้แบบอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่มีไฟถนนใช่ไหมมันมืดถ้าเกิดว่ามันมืดหมดอะดำหมดอะเขาจะไม่ออกจากบ้านกัน เพราะว่าเดินทางไปไหนมันอาจจะเจอโจร ไม่มีแสงเลยแต่ถ้าสว่างก็จะเดินทางออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เจ๋งเนาะคนสมัยก่อนที่เขาแบบสร้างแบบนี้ได้นั่นแหละฮะต่อไปครับที่ต่อไปสำคัญแล้ว เราจะไปจัตุรัสและเป็นจุดที่โจนออฟอาร์คโดนเผาทั้งเป็นนะครับต้องบอกว่าตอนที่โจนออฟอาร์คโดนประหารเนี่ยฮะจริงๆใครอยากฟังประวัตินะครับแบบละเอียดเนี่ยก็ไปฟังที่ฟาโรห์พอดแคสต์ได้นะเพราะเราไม่เล่าแล้วกัน เราไม่เล่าละเอียดคือมันมีให้ฟังอยู่แล้วไงของคุณแดงนะฮะของคุณแดงพี่จีใช่ไหม ใช่ EP นี้พี่จีเล่าก็เข้าไปฟังนะครับเขาจะเล่าเรื่องโจนออฟอาร์คละเอียดแต่เราพามาดูที่จริงตอนแรกไม่รู้ว่ามันคือถนนอะไรแล้วมองรอบๆมันเป็นทางม้าลายฮะมันเหมือนพระอาทิตย์แล้วก็ทางม้าลายรอบๆเนี่ยมันเป็นแบบแสงที่ส่องออกมาแล้วเวลาคนจะเดินข้ามรถจะหยุดอัตโนมัตินะฮะนี่เลยถนนพอหันกลับไปครับจะเห็นพระอาทิตย์แล้วก็ด้านหลังเป็นนาฬิกาดาราศาสตร์พอดีที่เป็นรูปพระอาทิตย์ถึงแล้วครับนี่คือจัตุรัส Place du Viermarché นะฮะก็นี่เป็นจุดที่โจนออฟอาร์คเนี่ยถูกประหารชีวิตนะครับด้วยการเผาทั้งเป็นนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมี Catholic Church of Saint Joan of Arc ด้วย มาถึงตรงนี้นะครับหลายคนน่าจะรู้เรื่องของโจนออฟอาร์คกันแล้วนะฮะงั้นขอเล่าย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 15นะครับคือโจนออฟอาร์คเนี่ยนะครับเป็นเพียงหญิงสาวชาวนาฝรั่งเศสคนหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่เธอบอกว่าได้ยินเสียงสวรรค์จากนักบุญครับสั่งให้เธอเนี่ยไปช่วยกอบกู้ฝรั่งเศสจากอังกฤษนะครับในช่วงสงคราม100 ปีจนกระทั่งครับเมื่อเธออายุ17 ปีครับโจนเนี่ยครับนำทัพฝรั่งเศสเข้าสู้รบและสามารถปลดปล่อยเมืองออเลอองได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นครับก็พาเจ้าชายชาวนะครับไปทำพิธีราชาภิเษกเป็นกษัตริย์ชาวที่ 7แต่เรื่องราวกลับพลิกผันครับเพราะว่าในช่วงปี 1430 ครับโจนถูกฝ่ายอังกฤษครับจับตัวและในปีถัดมานะครับปีคศ 1431 ครับโจนออฟอาร์คครับในวัยเพียง 19 ปีครับถูกตั้งข้อหาว่าเป็นแม่มดแล้วก็พวกนอกรีดครับก่อนจะถูกประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็นซึ่งสถานที่ประหารครับคือจัตุรัสแห่งนี้นี่เองฮะมีชื่อว่า Place du Viermarché นะฮะยุคกลางเนี่ยที่นี่เป็นทั้งตลาดแล้วก็ลานประหารของเมืองดูอองด้วยครับปัจจุบันครับบริเวณจัตุรัสเนี่ยยังมีการทำเครื่องหมายบอกตำแหน่งที่โจนออฟอาร์คนะครับจบชีวิตลงเพื่อให้ผู้คนนะครับระลึกถึงเรื่องราวของเธอจนถึงทุกวันนี้นั่นเองส่วนอันนี้โบสถ์ที่สร้างมาทีหลังนะครับเขาออกแบบให้เหมือนกับเปลวเพลิงใช้ประหารโจนออฟอาร์คแล้วก็เหมือนเรือไวกิ้งคว่ำใช่เพราะว่าล้อกับประวัติศาสตร์ไวกิ้งนะครับว่าแบบที่นี่ก็เป็นชาวไวกิ้งมาตั้งรกรากด้วย
และถัดจากจัตุรัสนี้ไปเพียงไม่กี่ก้าวนะครับเราจะเจอกับโบสถ์เซนต์โจนออฟอาร์คครับซึ่งเป็นโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเธอโดยเฉพาะนะฮะโดยหลังจากที่โจนเนี่ยถูกประหารไปประมาณ20กว่าปีแล้วเนี่ยนะกษัตริย์ชาวที่7ครับได้สั่งให้รื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ครับซึ่งมีการสอบสวนอย่างละเอียดนะฮะแล้วก็ในปี1456เนี่ยนะครับก็มีคำตัดสินให้ยกเลิกคำตัดสินเดิมนะครับถือว่าเป็นการล้างมลทินและคืนความบริสุทธิ์ให้กับเธอจากหญิงสาวชาวนาครับโจนได้กลายเป็นวีรสตรีผู้พลีชีพเพื่อฝรั่งเศสและอีกหลายศตวรรษต่อมาครับในปี 1920 เธอก็ได้รับการประกาศให้เป็นนักบุญอย่างเป็นทางการซึ่งโบสถ์แห่งนี้ครับสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเธอตัวอาคารนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบสมัยใหม่นะฮะสร้างเสร็จในปี 1979 ส่วนดีไซน์ของโบสถ์ครับมีความหมายนะฮะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเปลวไฟซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองเพลิงที่ใช้ในการประหารโจรนั่นเองนะฮะและยังสื่อถึงรูปทรงของเรือไวกิ้งที่คว่ำอยู่นะครับซึ่งก็เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของเมืองรูอองและแคว้นนอร์มังดีนั่นเองแล้วตอนแรกเราเห็นร้านนี้ครับอุ้ยแบบร้านนี้แบบตัวแบบธงมีไฟแบบน่ารักมากนะฮะเขาบอกว่านี่คือร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1345 ถูกต้อง แม่นไหม ใช่เก่งมาก อ่านตรงนั้น กำลังเปิดอยู่เลยอุ๊ยเก่งมากจำได้ 1345 ทุกคนตอนนี้ปี 2025 ก็เวลาผ่านมาแล้วครับประมาณ600 เท่าไหร่วะ680 ปีใช่ไหมวะใช่ ตกเลข ประมาณเอาง่ายตีไปเลยเกือบ700 ปีนะครับ700 ปีทุกคนแล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยคือถ้าคุณจะกินมันต้องจองคือเราไม่ได้จองนะ ต้องจองอย่างน้อยล่วงหน้า48ชั่วโมงก็คือเมนูขึ้นชื่อที่จะเป็น Braised Duck นะฮะก็ถ้าใครมีโอกาสมาก็มาลองดูได้นะครับแต่ว่ามันจะมีอ่านมาเขาบอกว่ามันมีคำพูดของคือร้านเนี้ยก็คืออยู่มาตั้งแต่ตอนที่โจนออฟอาร์คโดนประหารใช่เพราะตอนนั้นตอนโดนประหารแปลว่าคนที่นั่งกินในร้านเนี้ยวันนั้นเนี่ยครับถือว่าเป็นพยานที่เห็นวันประหารด้วยเพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าร้านประหารพอดีเนี่ยฮะร้านอาหารคือข้างหลังเรา มิชลินด้วยนะปี 2019 ใช่แล้วร้านนี้อยู่ข้างหน้า นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับทุกคนถ้าเรามาลิงก์เราจะบอกเฮ้ยโหร้านนี้อยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นอะอันนี้คือที่ผมบอกร้านเมื่อกี้นะครับว่าเป็นร้านที่เปิดมาตั้งแต่โอ้โหนานแล้วนี่ก็คือมีรูปนะฮะเก่าแก่มากดารามาเต็มไปหมด ไม่มี ฮะ ไม่มี นี่เราไม่ได้จองครับเราเลยลองแกล้งมาถามเผื่อ แต่เขาก็ให้การมาบอกว่าถ้าคืนนี้ลองโทรมาจองก่อนได้ โอเคอุ้ยนี่ควีนอลิซาเบธเหรอ ใช่ ตอนนี้เราเดินอีกจุดหนึ่งครับเป็นอาคารเขาเรียกว่าเพอร์ลามองเดอนอร์มังดีส่วนตรงนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองรูอองเลยนะเรากำลังอยู่ที่ปาเลอร์มองเดอนอร์มองดีนะครับเป็นศาลสูงสุดของแคว้นนอร์มังดีความโดดเด่นอย่างแรกของที่นี่ครับคือสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากนะฮะอาคารเนี่ยถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายยุคกลางครับบนพื้นที่ที่เคยเป็นของย่านชาวยิวมาก่อนนะซึ่งถูกทำลายไปหลังจากเหตุการณ์ขับไล่ชาวยิวในปี 1306 นะฮะส่วนสไตล์สถาปัตยกรรมของอาคารนะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างโกธิกแบบฟรองบัวยองและเรเนซองส์นั่นเองลวดลายต่างๆนะครับปราณีตแล้วก็ดูหรูหรามากนะครับจนกลายเป็นหนึ่งในงานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดของเมืองแต่นอกจากความสวยแล้วเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนจะสังเกตได้ทันทีครับคือรอยกระสุนบนผนังอาคารครับรอยเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2จนภายหลังครับพอมีการบูรณะอาคารนะครับพวกเขาก็ตัดสินใจไม่ลบร่องรอยเหล่านี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสูญเสียและผลที่ตามมาของสงครามนั่นเองโอเคครับตอนนี้เราอยู่หน้าโบสถ์นอตเทอร์ดัมรูอองแล้วนะครับเป็นโบสถ์แบบสำคัญของที่นี่แหละแต่ว่าประเด็นเลยคือข้างๆครับเขาเรียกว่าเป็นบัตเตอร์ทาวเวอร์หอคอยเนยหลายคนก็งงว่าแล้วทำไมต้องเกี่ยวอะไรกันเนยเขาบอกว่าที่นี่สร้างด้วยการสมทบทุนจากคนที่บริจาคให้ศาสนาเพราะว่าอยากกินเนยคือไปอ่านมาเขาบอกว่ามันมีบริบทในสมัยก่อนใช่ไหมมันจะมีช่วงที่สื่อศีลอดอ่ะ40 วันซึ่ง40 วันเนี่ยเขาจะห้ามกินผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ทำจากเนื้อสัตว์ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยคำว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะหมายถึงเฉพาะสัตว์บกอย่างเดียวนะเช่นพวกไข่เนยชีสซึ่งมันเป็นอาหารหลักมันเป็นไขมันของคนในโซนเนี้ย
พวกเนื้อสัตว์ต่างๆก็กินไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นผักเป็นปลาจะกินได้ ทีเนี้ยคนเนี้ยเขาเรียกว่าคนฝั่งที่อยู่เหนือใช่ไหมฮะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากกินเนยอ่ะเพราะปกติมันจะใช้เนยทำอาหารพวกนั้นนี่มันจะอร่อยใช่ไหมแต่คือคนฝรั่งเศสฝั่งเหนือนี่มีปัญหาเพราะว่าอยากกินไขมันที่อร่อยแต่ไม่มี แต่ถ้าเป็นเขาบอกฝรั่งเศสฝั่งใต้เนี่ยมันจะมีน้ำมันมะกอกซึ่งเขาก็ใส่ในอาหารได้อะไรเงี้ยใช่ไหมเขากินกับขนมปังอะไรอย่าง ใช่ เงี้ยป่ะ ใช่แบบพวกโฟกัสเซีย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฝั่งเนี้ยจะเอาน้ำมันมะกอกมาเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางแบบนานในสมัยนั้นนะ ก็คือหายากด้วย คือมาถึงอ่ะก็คือแบบเหม็นหืนอ่ะ อืม ไม่อร่อยแล้วก็ฝืนกิน ทีเนี้ยแบบคนก็อยากโอ้โหกินเนยมากครับทางศาสนาก็เลยรู้สึกว่างั้นอย่างนี้ได้ไหมถ้าอยากกินนักก็จ่ายเงินมา จ่ายเงินมาเลยจะเอาเงินมาสร้างหอคอยเนี้ยเพราะนั้นมันก็เลยเป็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมในยุคนั้นก็คือคนถูกสร้างจากเงินคนรวยที่อยากกินเนยในช่วงถือศีลอดเพราะว่าคนในยุคนั้นก็คือเข่งศาสนาอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมฮะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศาสนาจักรเหรอมันคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันสำคัญมากทุกคนต้องทำตามอ่ะนั่นแหละ มีอิทธิพลทางความคิด ใช่เพราะนั้นคนอยากกินเนยก็จ่ายเงินก็ไม่รู้ว่าเขาคิดขึ้นมาเองหรือไงบอกก็ถือว่าคุณได้ช่วยทำบุญไงทำบุญสร้างหอคอยเนี่ยเขาก็เลยจ่ายคนสมัยนั้นก็เลยโอเคได้กินเนยก็คือสร้างจากเงินคนรวยที่อยากกินเนยนะครับแล้วสังเกตเขาบอกว่าหินเนี่ยถ้าสังเกตดีๆสีมันจะเหลืองกว่าอีกฝั่งนึงเพราะเขาใช้หินไม่เหมือนกันเขาบอกเป็นหินที่โดนแดดแล้วจะออกเหลืองๆจะไม่เหมือนหินตรงอื่นของโบสถ์นะฮะแต่ว่าคนมันกินปลาได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็งงว่าห้ามกินเนื้อสัตว์ทำไมกินปลาได้แล้วไปเติมบริบทว่าคำว่าเนื้อสัตว์นับรวมแค่สัตว์บกเท่านั้นโอเคฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเขาให้เข้านะ แน่นอนนะครับว่าเมืองต่างๆในฝรั่งเศสนะครับขึ้นชื่อเรื่องของสถาปัตยกรรมอยู่แล้วและถ้าพูดถึงวิหารสำคัญของรูอองนะครับต้องเป็นมหาวิหารนอตเทอร์ดามแห่งรูอองครับที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในมหาวิหารโกธิกนะครับที่โดดเด่นที่สุดของฝรั่งเศสคือตัวอาคารนะครับในแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 12 นะจุดเด่นที่สุดเลยคือยอดหอคอยที่สูงถึง 151 เมตรครับและในช่วงปีคศ 1876 ถึง 1880 นะครับที่นี่เคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะมหาวิหารแห่งนี้ครับจะมีชื่อเสียงขึ้นไปอีกครับเพราะว่าผลงานของโคโมเน่ครับคือในช่วงปี 1892 ถึง 1894 เนี่ยโมเน่นะครับวาดภาพมหาวิหารรูอองเนี่ยมากกว่า 30 ภาพครับซึ่งเป็นการเก็บความเปลี่ยนแปลงของแสงสีและบรรยากาศในแต่ละช่วงเวลาจนกลายเป็นหนึ่งในชุดผลงานที่คนจดจำมากที่สุดของเขาและอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือที่นี่เป็นที่ฝังร่างคนสำคัญของรูอองครับอย่างโรโลนะครับผู้ปกครองคนแรกแห่งนอร์มันดีที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะและยังเป็นสถานที่เก็บหัวใจนะครับของพระเจ้าริชาร์ดที่ 1 แห่งอังกฤษด้วยนะหรือหลายคนครับรู้จักกันในชื่อริชาร์ดใจสิงห์ซึ่งเขาเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมากครับเป็นผู้นำคนสำคัญในสงครามครูเสดครั้งที่ 3 พระองค์นะครับสิ้นพระชนม์ในปี 1199 ครับระหว่างการปิดล้อมปราสาทแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสส่วนเหตุผลที่หัวใจของพระองค์นะครับถูกนำมาฝังที่นี่เนี่ยก็เป็นไปตามความปรารถนาสุดท้ายของพระองค์นั่นเองเพราะว่าพระองค์เนี่ยรักเมืองนี้มากครับส่วนนี้ครับคือเนี่ยครับหลุมหัวใจของ ริชาร์ด เดอะไลออนฮาร์ท ริชาร์ด เดอะไลออนฮาร์ทแต่คือหัวใจก็ไม่น่าเหลือเนาะน่าจะเป็นเศษผงไปหมดแหละนะครับมันไม่ใช่กระดูกแล้วเนาะแต่คือหัวใจถูกเก็บไว้ที่นี่นะครับอันนี้คือปฐมกษัตริย์แห่งนอร์มังดีนะครับโรโลคือนี้ไม่ใช่หน้าท่านจริงๆใช่ไหมเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันทุกอันเลยเป็นแค่เหมือนที่ฝังเฉยๆไม่จะบอกว่าพอเดินมาอีกฝั่งหนึ่งอะเราเซิร์ชข้อมูลเขาก็บอกอันนี้ก็แต่นี้ก็เขียนริชาร์ดเลยนะอันนี้ก็น่าจะเป็นหลุมของโลงศพของหัวใจโลงหัวใจของริชาร์ด เดอะไลออนฮาร์ท เป็นตัวลูกปัด นี่เขาก็วางอยู่ตรงนี้อยู่ข้างกันเลยแปลว่าสำคัญมากๆหาข้อมูลใหม่สรุปว่าหลุมแรกที่เราบอกว่าเป็นริชาร์ดนะครับไม่ใช่ริชาร์ดใจสิงห์นะครับแต่เป็นหลุมของเฮนรี่เดอะยังเฮนรี่เดอะยังคือเฮนรี่ผู้เยาว์เป็นพี่ชายของริชาร์ด เดอะไลออนฮาร์ทครับโอเคพวกเราก็ไปข้างนอกกันนะฮะโบสถ์อลังการมากครับทั้งภายนอกภายในคนนั่งรูอองมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับโอ้คริสต์มาสมาร์เก็ตคนเยอะมากโอเคครับตอนนี้เราก็รอบเมืองรูอองเรียบร้อยแล้วเขตเมืองเก่า
เดี๋ยวต่อไปนี้จะออกไปนอกเขตเมืองเก่านะครับซึ่งเราจะไปเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของแคว้นนอร์มังดีกันก็คือเรื่องราวของไวกิ้งครับซึ่งข้างนอกเนี่ยเขาจะมีเป็น immersive ไวกิ้งเป็นเหมือนมิวเซียมimmersive ก็อาจจะเป็นแบบทันสมัยหน่อยงั้นเดี๋ยวเราไปเอารถกันไปถึงแล้วครับขับรถมาประมาณ10 กว่านาทีข้ามสะพานมาครับข้ามแม่น้ำแซนมาแล้วแบบโอ้โหตรงนี้ก็เป็นโซนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะท่าเรือซึ่งก็บรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งนะสมัยใหม่หน่อย คาเฟ่มีแบบ co-working space ใช่แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่นี่ครับ The Viking Immersive Exhibition Ticket นะฮะตอนนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วฮะนี่ตอนเราซื้อเนี่ยเหลืออยู่3 รอบด้วยกันเราเลยเลือกซื้อประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราเข้าข้างในกัน เราอยู่กันที่สุดท้ายแล้วนะครับนี่คือ Cité Immersive Viking นะครับที่นี่คือมิวเซียมที่เล่าเรื่องราวของชาวไวกิ้งในภูมิภาคนี้ตั้งแต่ต้นกำเนิดการเดินทางการตั้งรกรากไปจนถึงอิทธิพลที่พวกเขานะครับทิ้งไว้ในนอร์มังดีนั่นเองนะแต่ที่พิเศษคือมันไม่ใช่มิวเซียมแบบเดิมนะครับที่แบบเดินอ่านป้ายธรรมดาใช่ไหมเพราะที่นี่คือมิวเซียมแบบ Immersive นะครับใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับทั้งภาพแสงเสียงทำให้เราเนี่ยเหมือนหลุดไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะฮะด้านในมิวเซียมนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นหลายโซนหลายห้องเลยครับแต่ละส่วนเนี่ยก็จะพาเรานะครับไล่ลำดับเรื่องของไวกิ้งไปทีละช่วงครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าปฐมกษัตริย์นะครับแห่งแคว้นนอร์มังดีนะครับซึ่งมาจากชาวไวกิ้งเนี่ยครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนี่ครับพอเขาเล่าสตอรี่ไลน์นะครับบาบาเรียนเนี่ยคือเหมือนคนเถื่อนนะครับอินกอลคือแบบไอทิศเหนือใช่ไหมแล้วก็เขาก็ล่องเรือมาถึงโอ้นี่เขาเจอนอร์มังดี 911Okay. Thank you ว้าว ประตูเปิดให้ออโต้เลย ใช่มันมีนับเวลาเขาบอกว่าอะไรฮะเมื่อกี้อธิบายว่าอะไรสั้น ให้ follow the route ตามนี้ได้เลย แล้วก็ โอเค มันจะมีห้องตรงกลางให้เราดูแบบเป็นวิดีโอได้ จะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ ๆโอเคให้เราตามปฐมกษัตริย์ไป ตามโรลไป นี่ใช่ไหมท่านมองหน้าเรามาแล้วปิดประตูดังแฮะอ๋อไม่ประตูปิดแล้วโอ้ยเท่อะ Explorateur de l'histoire. Vous voici désormais il y a plus de 1000 ans, sur cette terre normande plongée dans la terreur des assauts vikings. Les hommes du Nord. C'est vrai, ce sont des choses immenses. Des centaines. Je suis devenu baptiste. Adèle, on va être en retard. Eh bien, qu'il attende. On ne fait pas attendre le comte de Rouen. มีซับด้วย Tu veux plutôt dire le pilleur d'église, l'assassin, le viking. C'est donc ainsi que tu parles de notre père. Oui, un viking, mais aussi l'homme qui depuis 20 ans fait régner la paix sur la terre de Normandie, notre terre. C'est facile pour toi de dire ça, Guillaume. Son fils, son successeur. เขาเห็นเราแล้วเหรอ Que faites-vous là? Oui, vous? Yes. Cette conversation est privée. Adèle, ne leur parle pas comme ça. Alors vous êtes venu découvrir l'histoire des premiers Normands? Ou vous faire attaquer par une horde de เขา vikings? บอกเขาคุยกันแบบเป็น private แล้วเรามาแอบฟัง Elle a des comptes à régler avec notre père. Laissez-nous plutôt vous raconter une histoire extraordinaire. Très bien. เฮ้ยเจ๋งนะเนาะเหมือนดูหนังอะแล้วเขาก็แบบอธิบายจุดปฐมกษัตริย์นู่นนั่นนี่ไพรเวททำเป็นหนังแล้วก็ถึงเวลาไปห้องต่อไปแล้วนะครับมีเสียงกรี๊ดมีเสียงม้าเจอเด็กอ๋ออันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วก็ฟังสตอรี่ได้เขาทำแบบเหมือนหนังอะฮะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย โรโลน อ๋อ นี่คือโลโลน Nos épées scintillantes. Ô vous qui rougissez les dents du loup. ยังไวกิ้งชีฟรีเทิร์นมีแบบให้มุดด้วยว้าวอธิบายเรื่องการเขาเรียกอะไร
อผ้าของชาวไวกิ้งตอนนั้นโอ้ยทำดีจัดอะเหมือนเรานั่งมีส่วนร่วมจริงๆนะเขาถ่ายจอเป็นกองไฟใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงชาวไวกิ้งนี่เขาก็เหมือนนั่งด้วยกันอะสมมติว่าเราหยิบรูปหมามาแล้วไงต่อ แล้วก็ต้องแมทช์กันไหม มันจะรู้ได้ไงว่าแมทหรือไม่แมท อุ้ยอันนี้คือตัว อ๋อ นี่อันนี้คือเทปน็อตนะครับ ทอโอดินเฟรย่า แล้วมีแสงออกมาคืออะไร ถูกต้องไง correct อ๋อ งั้น อันนี้คืออะไรเนี่ย นก โอดินเป็นนกหรือเปล่า correct เลยเหรอ ทำอะไรครับ ผูกเชือกนี่ อ๋อ อ๋อ ผูกเขาเงื่อนของชาวไวกิ้งเหรอ อ่า แล้วยังไงต่อ ใช้ในการ มันมีหลายแบบ ผูกเรือ มีสอนด้วยนะฮะ โอ้ยดีอ่ะ ห้องต่อไปครับ Sous mon regard, Viking et Franc s'unissent en un เรา seul มาสวรรค์แล้วเหรอเนี่ย sur mon front, me lave de la violence versée. Mais non, ça a bailli. La tapisserie de Bayeux, Loulou. L'ange détroiteur, เขาก็มีอธิบายเพิ่มนะครับว่าเนี่ยในช่วงออทัมปี 911 เนี่ยสัญญาในสันติภาพก็เริ่มต้นขึ้นระหว่างสแกนดิเนเวียนกับเดอะแฟรงค์ก็คือฝรั่งเศสนั่นแหละก็คือเขาทำสัญญากันกับกษัตริย์คิงชาร์ลที่ 3 นะครับเพื่อที่จะเป็นผู้ปกป้องอาณาจักรดินแดนแห่งแม่น้ำแซนแห่งนี้ฮะแล้วก็เริ่มแบบสินจุ่มนี่เป็นชาวคริสต์นะครับในปี 1912 อันนี้คืออะไรนะ Put your elbow on the round table เฮ้ยอันนี้น่าสนใจบอกให้เอาศอกมาแล้วก็ les jours leur descendent, venus d'ailleurs, que j'assurerai la drôle. Liés au destin énigmatique, étaient entourés de récits mystérieux qui nourrissaient l'imagination. อ๋อมันเสียงมันเด้งผ่านข้อศอกแล้วเข้ามาในหู était si imposant que nul cheval ne pouvait le porter. Ainsi naquit le เฮ้ย surnom ได้ยินชัดเองด้วย มาครับที่ต่อไปอ่ะเรามานั่งเป็นส่วนหนึ่งของกษัตริย์ดีกว่า ก็จะบอกว่า ว่า หมวกอันเนี้ยน่าจะน้ำหนักเท่าของจริง ประมาณ หนัก ประมาณ มาก กี่กิโลประมาณ หนักแบบใส่ไปได้ยังไง อุ้ย 3 กิโลได้นะอันเนี้ย หนักมาก แต่ก็คือรู้เลยว่าฟาดมาถ้าไม่ได้แข็งแรงจริงอ่ะไม่เข้า ก็คือตอนนี้นะคะเราพบว่าสิ่งเนี้ยในกล่องนี้มันคือคอสตูมชาวไวกิ้ง อันนี้เป็นหนังสัตว์ อันนี้คืออะไรของเล่น ห้องของ มีโอลาฟด้วย ใช่ ก็โอลาฟมาจากวัฒนธรรมสแกนเฮ้ยแป๊บนึงนี่มาดูนี่ Attack on Titan เฮ้ย มาจากนี่ด้วยเหรอ ใช่เพราะว่า many elements adapt from Scandinavian mythology for example the original Titan is a name after the first mythology giant โยเมียก็คือมันอิงจากตำนานเทพนอร์สเรื่อง Attack on Titan เรียบร้อยฮะ ดีนะทำดีมากแล้วก็ใครแบบว่าอยากรู้ว่ากำเนิดนะครับที่มาของแคว้นนอร์มันดีเป็นยังไงนะครับกษัตริย์กษัตริย์องค์แรกมาจากไหนยังไงเขาทำเป็นสื่อที่แบบดีมากสนุกสนานเหมือนดูหนังอะแต่เรามีส่วนร่วมด้วยนั่นแหละโอเคครับแล้วตอนนี้ครับเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วครับต้องบอกว่ารูอองเนี่ยเป็นหนึ่งเมืองที่เหนือความคาดหมายนะตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจมาตามรอยใช่ไหมครับวีรสตรีของฝรั่งเศสโจนอฟอาร์คแล้วคือแบบ
สถานที่จริงฮะเมืองน่ารักมากครับทุกคนคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากฝรั่งเศสครับคือใกล้ฝรั่งเศสมากชั่วโมงกว่าๆก็ถึงนะถ้าขับรถนะแต่พอไปจริงๆแล้วเมืองน่ารักนะครับมีประวัติศาสตร์เรื่องของโจนออฟอาร์คนะครับมีกระถมกษัตริย์นะครับแห่งแคว้นนอร์มังดีนะครับเรื่องของไวกิ้งนะครับที่เดินทางมาในตอนนั้นบอกเลยว่าโอ้โหแบบแต่ละอย่างนี่คือมีอะไรให้เราตามรอยเยอะมากนะฮะเพราะนั้นก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับลองมาเที่ยวดูกันนะฮะโอเคครับหลังจากที่เราเที่ยวในรูอองกันจนครบนะครับในช่วงเย็นเราจะเดินทางกลับไปที่ปารีสกันนะฮะเพื่อเตรียมตัวบินกลับไทยในวันถัดไปนะต้องบอกว่าทริปนี้ครับเป็นทริปที่เราเนี่ยได้มาตามรอยเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะทั้งเมืองในฝรั่งเศสนะครับที่เหมือนเบลเยียมเมืองที่เคยเหลือแต่ซากและกลายเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดหรือจะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดักนะครับซึ่งเคยเกิดขึ้นจริงๆนะก็ถ้าใครครับชอบประวัติศาสตร์นะครับสามารถมาลองตามรอยกันได้นะฮะและถ้าทุกคนอยากให้กำลังใจทีมงานของเรา Go and Go นะครับง่ายๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าอยากสนับสนุนพวกเรานะครับก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่องเราได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ